นับสนุนโดยยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยขวดสีขาวฝาสีเขียวจากอ้วยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่จะถกกันต่อเนื่องก็คือเรื่องของสแกมเมอร์นะครับเป็นวาระแห่งชาตินะฮะตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลนะฮะได้ประกาศออกมาแล้วนะครับนี่เป็นเรื่องใหญ่อันดับหนึ่งของประเทศเลยฮะจะต้องปราบปรามให้สำเร็จนะครับคุณผู้ชมอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับมาร่วมกันโหวตด้วยนะฮะเพราะเราถามคำถามนี้นะฮะเป็นระยะเวลา5วันติดต่อกันแล้วนะครับเพื่อที่จะดูว่าคุณผู้ชมรู้สึกยังไงกับท่าทีของทางด้านของรัฐบาลในการปราบแก๊งสแกมเมอร์ต่างๆนะครับเราถามว่าคุณคิดว่ารัฐบาลคุณอนุทินนะฮะจริงใจในการแก้ไขปัญหา call center หรือว่าสแกมเมอร์มากน้อยเพียงใดโหวตกันเข้ามานะฮะทาง YouTube ของเรานะครับคุณผู้ชมครับเอาละ2ท่านที่มาช่วยวิเคราะห์กันวันนี้นะฮะบอกได้เลยนะฮะเราจะวิเคราะห์แบบตรงจุดเลยนะครับว่าสุดท้ายทางรัฐบาลเองนะฮะมีความจริงใจมากน้อยแค่ไหนวิธีการในการเข้าไปจัดการสแกมเมอร์มีความจริงใจและจริงจังมากแค่ไหนนะท่านหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจอยู่กับเรานะครับท่านพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับส่วนอีกท่านหนึ่งครับท่านประธานคณะนิติศาสตร์วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียนะครับรองศาสตราจารย์ดร.เจต โธนวณินทร์ครับสวัสดีอาจารย์ครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับเอาละท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลได้ประกาศให้เรื่องสแกมเมอร์เป็นวาระแห่งชาตินะฮะอาจารย์นะฮะท่านรังสีนะครับแล้วเรียกได้ว่านะมีการเรียกประชุมฝ่ายความมั่นคงและก็ครม.เศรษฐกิจเพื่อบูรณาการความร่วมมือครับในที่สุดนะฮะท่านบอกว่านี่คือวาระแห่งชาติแล้วนะครับโดยบอกว่าฉีดยาแรงจะใช้ยาแรง ก็คือตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตตัดไฟฟ้าครับคำถามก็คือว่าเดี๋ยวก่อนนะครับนักเฝ้าการเมืองตั้งคำถามเหลือเกินอันนี้คือยาแรงแล้วเหรอฮะที่ว่ายาแรงนี่ชั่งน้ำหนักของคนที่จะถูกฉีดยายังปกติเวลาจะฉีดยาเนี่ยเขาต้องชั่งน้ำหนักนะที่ว่ายาแรงยาเบาอะไรเนี่ยจริงนะสมมุติว่าฉีดตัวเท่านี้สมมุติว่าฉีดลิงเนี่ยแล้วบอกว่าแรงแล้วเนี่ยเกิดไปเจอหมูป่าคิดว่าจะฉีดหมูป่าไปเจอช้างเนี่ยยาที่ว่าแรงก็จะกลายเป็นเบานะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทินถามเนี่ยตกลงจะตัดอินเทอร์เน็ตเนี่ยตัดอินเทอร์เน็ตนี่หมายความว่าตัดทางสายหรือว่าอะไรถ้าตัดทางสายแล้วไอ้พวกซิมจะทำยังไงหรือพวกสตาร์ลิงอะไรต่างๆของอีลอนมัสก์แล้วกสทช.ต้องเข้ามาช่วยพิจารณาหรือเปล่าเพราะว่าถ้ามันยังมีสัญญาณอย่าลืมนะว่าเราพูดกันหลายครั้งแล้วคุณทินผมว่าท่านพลเอกรังสีก็พูดสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์นะครับอะไรก็แล้วแต่ที่มันข้ามแดนมาหาเราจะไม่มีทางเกิดผลสำเร็จได้ถ้ามันไม่มีคนทางฝั่งนี้เป็นคนช่วยครับโทรหาคุณทินเนี่ยนะทินหรือเปล่าครับผมคุณรู้ทันทีเลยมันก็ต้องสวัสดีครับคุณทินครับอันนี้โทรมาจากธนาคารนะครับแล้วมันไม่ได้ความร่วมมือจากฝั่งนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องที่จะข้ามไปปราบฝั่งกัมพูชาหรือปราบฝั่งประเทศไหนก็แล้วแต่ปราบในประเทศนี้และทำให้มันไม่สามารถข้ามต่อไปที่จุดเชื่อมที่มันอาจจะมาจากประเทศอื่นเพื่อเข้ามาสู่ประเทศไทยแล้วมาทำลายคนไทยอาจารย์เจตกำลังจะบอกว่าไอ้คนไทยนี่แหละที่ข้ามไปฝั่งนู้นแล้วก็ทำหน้าที่ในการกลับมาหลอกคนไทยกันเองอันนี้น่าจะมีส่วนหนึ่งแต่ส่วนสำคัญที่สุดไอ้คนไทยที่อยู่ประเทศไทยนี่มันต้องทำด้วยแน่นอนไม่มีทางเป็นที่อื่นไม่งั้นมันจะเข้ามาประเทศไทยได้ยังไงคุณทินซื้อที่ดินในประเทศไทยก็ต้องใช้คนไทยช่วยถูกไหมทำชั่วทำเลวในประเทศไทยก็ต้องใช้คนไทยชั่วนะทำดีทำงามในประเทศไทยก็ต้องใช้คนดีเหมือนกันอ่ะถ้าจะทำสแกมเมอร์ในประเทศไทยก็ต้องใช้ไอ้สแกมเมอร์ไทยจะทำ call center ในประเทศไทยก็ต้องใช้ไอ้ call center ไทยแต่จุดที่เชื่อมมาจากต่างประเทศไม่ปฏิเสธไงผมถึงได้บอกว่ากำราบปราบปรามในบ้านตัวเมืองตัวแล้วตัดการที่จะข้ามมาจากบ้านอื่นเมืองอื่นนั่นแหละคือสิ่งที่ต้องทำไม่ได้มีใครบอกให้คุณสนที่กำลังไปถล่มทางกัมพูชายกเว้นแต่ถ้ามีความจำเป็นก็ค่อยว่ากันแต่ถ้าจะเอาเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยนะครับต้องทำตรงนี้ก่อนแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องอื่นเช่นสแกมเมอร์ประกอบกันกับกำลังรบสแกมเมอร์เป็นพวกทหารกัมพูชาทำยิงทหารไทยด้วยวางระเบิดกับระเบิดด้วยอะไรเงี้ยอันนี้เป็นอีกเรื่องนะครับตัดเอาเป็นว่าไทยเทาที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่รู้ไทยเทาไทยดำจีนเทาจีนดำเพราะที่อยู่ในไทยที่อยู่ในไทยท่านพลเอกรังสีมองไงครับประเด็นนี้คือแบบนี้นายกเนี่ยประกาศเป็นวาระแห่งชาติแล้วเนี่ยไอ้แค่ตัดเน็ตตัดไฟฟ้าผมว่ามันอ่อนมากอ่อนใช่ไหมครับไม่แรงครับนายกควรจะทำสองอย่างควบคู่กันคือหนึ่งเนี่ยนายกควรจะต้องใช้กระทรวงต่างประเทศเนี่ยติดต่อกับทางสหรัฐอังกฤษอินโดนีเซียเวียดนามนะครับเกาหลีใต้และอาจจะตั้งเป็นกองบัญชาการเฉพาะกิจในประเทศเราเพราะว่าวันนี้เกาหลีใต้เขาประสบความสำเร็จแล้วเขาเอาคนออกไปได้64คนจากรายชื่อสูญหาย80คนแต่ของเราเนี่ย 3,000 ที่อยู่ข้างใน
แล้วมันก็มีเทปด้วยว่าคนไทยเนี่ยถูกกระทืบถูกฟาดออกมาเป็นเทปร้องโอดโอยเนี่ยเราต้องเอาออกมาด้วย พวกนี้ที่โดนไม่รู้ว่าจะหลอกไปบ้างละสมัครใจไปบ้างละพวกนี้ต้องเอากลับ ใช่ฮะคือต้องแบ่งกัน2ประเด็นไอ้ประเด็นชายแดนก็ว่ากันไปนะจะลบกันจะปะทะกันที่มันขู่เราตอนนี้เอารถถังมาตั้งอ่ะแต่ไอ้คนในประเทศน่ะเราต้องช่วยคนที่โดนขังอยู่ในนั่นนะนั่นไอ้นั่นคือประเด็นแรกส่วนที่กำลังกับชาติที่เขาเดือดร้อนเพราะมันมีทั้งหมด40 ชาติ อ๋อ40เลยเหรอ ถูกครับคุณอนุทินต้องติดต่อชาติทั้งหมด40 ชาติที่คนของเขาเนี่ย ถูกจับอยู่ ฮะ นะถูกขังอยู่ ครับ โดยเราเนี่ยเป็นแกนนำเพราะประเทศเราติดกับมันอ่ะ ฮะ สองเนี่ยไอ้ไทยเทาจีนเทา ครั เข บ มรเทาที่มันมีเครือข่ายอยู่ในประเทศไทย ครับ นะเพราะวันนี้เนี่ยหลังจากที่เขาเปิดเครือข่ายของไอ้ก๊กอานไอ้ลียงพัฒน์ไอ้เฉินจือ ฮะ ที่ไอ้ปริ้นโฮดดิ้งกรุ๊ปเนี่ยมันรู้อยู่แล้วว่ามันมาลงทุนในบริษัทในบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาสมชนายกต้องสั่งสมชสั่งปปงสั่งรัฐตำรวจแห่งชาติเนี่ยไปเช็คเส้นเงินทั้งหมด ซึ่งผมว่าเช็คได้เพราะเขามีหลักฐานเก่าอยู่แล้ว ครับ นะครับอันนี้ต้องทำ2 อันเลยคือกระทืบมันทั้งในประเทศเรา แล้วก็ไปช่วยคนของเราในประเทศของมันอันเนี้ยถึงจะเรียกว่าวาระแห่งชาติ ต้องยึดทรัพย์ ยึดทรัพย์ ตรวจสอบเส้นเงิน ถูกฮะคือไม่ใช่ยึดทรัพย์เรียกว่าอายัด อายัดโอเค ถ้ามันดีแคลร์ได้ก็คืน แต่ถ้าดีแคลร์ไม่ได้ก็ยึด ก็คืออายัดไว้ก่อนฟรีซไว้ก่อน ถูกต้อง แล้วคุณมาชี้แจงซะ ก็แบบที่สหรัฐทำกับเฉินจืออะ ว่าเงินพวกนี้มาอย่างไง ถูกหรือที่อังกฤษทำกับเฉินจืออะ อ่า ไอ้ Prince Holding Group อะ ครับ เพราะไอ้ Prince Holding Group เนี่ยมันมีเครือข่ายหนึ่งนะที่เห็นแน่ๆทองคำเนี่ย2 ปีซ้อนปี 2024-2025มันเอาไปออกจากเมืองไทยไป61 ตัน แสดงว่าเป็นการฟอกเงินมหาศาลใช้เงินที่หลอกลวงมาซื้อทองคำแท่งจากประเทศเราส่งเข้าไป นี่คือตัวเลขที่ผ่านด่านศุลกากรทางเครื่องบินสองเนี่ยที่มันมาทำอสังหาริมทรัพย์กับเราเนี่ยนะอันเนี้ยต้องดำเนินการว่าเส้นเงินเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยผิดกฎหมายเปล่า ถ้าผิดกฎหมายต้องอายัดนะคุณทีมเพราะว่ามันมาลงทุนเนี่ยถ้าเกิดเป็นการฟอกเงิน ฮะ สามเนี่ยไอ้นักธุรกิจเทาทั้งหลายเนี่ย ครับ ที่มันสนับสนุนนะผมเชื่อว่างวดเนี้ยเป็นแก๊งใหญ่ เพราะการที่ไอ้ฮุนเซนมันกล้าเหิมเกิมกับเราตั้งแต่เริ่มปะทะนะแล้วทางเราเนี่ยชอบขู่ตลอดอะเดี๋ยวเขาจะไปร้อง UN เดี๋ยวเขาจะไปฟ้องศาลโลกอะไรมันสร้างละครให้เรากลัว คุณเห็นไหมแล้วตีเกาหลีใต้มาถึงไม่สนใจ ลงเครื่องบินมาเดินตุบไปหาไอ้ฮุนมาเน็ตแล้วผมเชื่อว่ารัฐบนเกาหลีหญิงเนี่ยนะครับ รัฐมนตรีว่าไอ้ช่วยต่างประเทศเนี่ยเขาต้องพูดไอ้ฮุนมาเน็ตว่าประธานาธิบดีกูสั่งมาว่าถ้ามึงไม่คืนคนกูเขาจะเอารถพิเศษเข้ามาเพราะไอ้ฮุนมาเน็ตมันรู้ว่ามันไม่มีทางป้องกันได้ การเข้ามาของรถพิเศษเนี่ย เขาแข็ง เกาหลีใต้แข็ง ก็นี่ไงก็เพราะว่ามันไม่มีเกาหลีเทาไง ใช่ไหมมันไม่มีผลประโยชน์และผมเชื่อด้วยวันนี้เครือข่ายของไอ้ก๊กอารียงพัฒน์รวมทั้งไอ้เฉินจือเนี่ยผมเชื่อเข้ามาสนับสนุนการเมืองไทย ผมท้าเลย สนับสนุนการเมืองไทยเลยเหรอ ไอ้7 นักการเมืองที่นายกเกาหลีแพมออกมาเนี่ยผมเชื่อว่ามีอีกเยอะ ทั้งท้องถิ่นทั้งการเมืองระดับชาติ เพราะคุณอย่าลืมนะท้องถิ่นเนี่ยถ้าคุณได้นายกท้องถิ่นมันจะอำนวยความสะดวกในการเข้าไปเล่นในบอร์ดส่วนไอ้นักการเมืองเนี่ยก็จะทำนโยบายที่ช่วยไอ้บ่อนตรงนี้ยกตัวอย่างเช่นอะไรคุณรู้ป่ะมันตัดถนนเข้าไปที่บ่อนท่าเส้นแขวนบ่าไอ้ถนนสายเนี่ยเป็นถนนที่ โอเค แบบแสดงความอัปยศที่สุดของประเทศไทยเลยนะ ก็คือเอื้ออำนวยทุกอย่างเพื่อที่จะให้ ก็คุณก็ดูมันใช้งบ68 ล้าน ตรงเป๊ะเข้าไปโดยที่ไม่มีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา โอ้โห แล้วติดไฟนะ อย่างกับแบบว่ามันเป็นไอ้ถนนที่แบบเชิดหน้าชูตาประเทศเนี้ยแต่จริงๆแล้วมันเป็นถนนของความบรรลัยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ถ้าประกาศเป็นวาระแห่งชาติเนี่ยมันต้องทำแบบเนี้ย อาจารย์เจต ครับ มองในมิตินี้คือต้องโอเคอาจารย์เจตบอกจัดการที่บ้านตัวเองอาจจะต้องขยายความเพิ่มเติมเป็นอย่างนี้หรือเปล่าฮะคือ ใช่ ดูเส้นเงินอายัดทรัพย์เลยใคร ครับ เกี่ยวข้องอายัด ใช่ ให้หมดแล้วค่อยว่ากัน อย่างที่ผมเรียนครับเบื้องต้นสิ่งที่คุณต้องทำเป็นหลักคือสิ่งนี้ ครับ นะครับแต่ว่าทอดต่ออย่างที่ท่านพลเอกรังสีท่านบอกนะครับในการประสานร่วมงานกันกับนานาอารยประเทศที่เขาประสบปัญหาเดียวกันนะอันนี้ต้องส่วนที่กำลังกับเขาแน่นอนนะครับอันที่3เนี่ยพอเรามาดูกฎหมายบ้านเรามันมีอะไรบ้างถูกไหมกฎหมายที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ฮะ ท่านพลเอกรังสีพูดละฟอกเงิน เพราะว่าฟอกเงินเนี่ยนะครับพอยึดอายัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งพออายัดเนี่ยมันกลับภาระการพิสูจน์ ภาระการพิสูจน์ทั่วไปมันเช่น สมมุตินะครับก
ถูกกล่าวหาว่าเฮ้ยคุณขโมยตามกฎหมายอาญาทั่วไปนะคุณขโมยคนกล่าวหาต้องพิสูจน์ว่ากเนี่ยขโมยยังไงจนสิ้นสงสัยถึงจะบอกได้ว่ากผิดจะไปอยู่ดีๆไปยึดไปอายัดทรัพย์กเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะสามารถทำได้โดยการแค่บอกว่ากเนี่ยถูกต้องสงสัยครับแต่ถ้ามันเข้าข่ายบรรดาความผิดที่อยู่ในกฎหมายฟอกเงินนะครับเช่นพวกสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์อะไรพวกนี้มันเข้าข่ายอยู่แล้วนะครับพอมันเข้าข่ายเสร็จปั๊บพอพิจารณาแล้วว่าสิ่งที่คุณทำเขาเรียกว่าสแกมเมอร์หรือสิ่งที่คุณทำเป็นสิ่งต้องสงสัยว่าเป็นคอลเซ็นเตอร์อายัดแล้วกลับภาระพิสูจน์แบบที่ท่านพลเอกรังสีบอกคุณพิสูจน์สิว่าคุณไม่ได้เป็นสแกมเมอร์คุณพิสูจน์สิว่าคุณไม่ได้เป็นคอลเซ็นเตอร์แล้วก็จะปล่อยแต่ถ้าคุณพิสูจน์ไม่ได้ก็ยึดใช่ไหมท่านถึงได้บอกว่าอายัดไว้ก่อนแล้วก็ดำเนินคดีอื่นนะครับทั้งหมดเหล่านี้เราก็ต้องไปดูว่ากฎหมายบ้านอื่นเมืองอื่นเขามีหรือเปล่าถ้ากฎหมายบ้านอื่นเมืองอื่นมีจริงๆมันต้องประสานกับเขาด้วยถ้าเรารู้นะครับว่ามีใครที่ไปจากบ้านเมืองเราหรือว่าไปจากกัมพูชาหรือไปจากที่อื่นที่มีสัมพันธ์กับคนไทยเราต้องใช้จุดเกาะเกี่ยวนี้สมมุติอันนี้ไม่ได้กล่าวหานะแต่ที่เขาว่ากันเช่นเบนสมิธสมมุตินะเกี่ยวข้องกับคนไทยมันมีจุดเกาะเกี่ยวละพอมีจุดเกาะเกี่ยวเราก็แจ้งว่าท่านนี้ต้องสงสัยภายใต้กฎหมายอะไรก็ว่าไปแล้วก็ประสานกับบรรดาหน่วยงานของประเทศที่เขาสามารถที่จะช่วยคือใช้โลกนะครับมาล้อมอย่าไปทำแต่แค่ลำพังเพราะว่าผู้เสียหายมันมีเยอะนี่ผมยังคิดเล่นๆนะคุณทินว่าก็กัมพูชาก็ยังโชคดีเพราะอะไรรู้ไหมเพราะอะไรฮะไม่มีคนเกาหลีเหนือได้รับอนุญาตให้ไปเที่ยวที่กัมพูชาอ้าวถ้าลองคนเกาหลีเหนือโดนแบบคนเกาหลีใต้นะไม่มีรัฐมนตรีเกาหลีเหนือคนไหนไปคุยกับฮุนมาเน็ตหรอกคุณคิมจองอุนจะสั่งกองกำลังรบที่ดีที่สุดของเกาหลีเหนือกวาดกัมพูชาจนราบเป็นหน้ากลองเลยบังเอิญไม่มีคนเกาหลีเหนือได้รับอนุญาตให้ไปเที่ยวกัมพูชาออกประเทศก็ไม่ค่อยได้อยู่แล้วใช่เพราะฉะนั้นนี่คือความจริงจังนะครับที่ผู้นำผู้บริหารราชการแผ่นดินต้องทำอันนี้ไม่ต้องเอางี้โอเคสิ่งที่เราพูดกันอย่างนี้เนี่ยนี่คือสิ่งที่ควรจะทำถูกต้องไหมครับรัฐบาลคุณอนุทินชาญวีรกูลจะกล้าทำแบบนี้ไหมครับในมุมของอาจารย์เจตติดตามเฝ้าติดตามการเมืองกันมาแล้วก็ต้องวิเคราะห์ด้วยเพิ่มเติมด้วยนะครับเพราะว่าท่านอนุทินนะฮะก็ล่าสุดก็ออกมาเปรยๆว่าอาจจะมีโอกาสมีโอกาสยุบสภาก่อนกำหนดด้วยถูกต้องไหมฮะและเท่ากับว่าถ้าสมมติอยู่ในสถานะที่แบบว่าอีกแป๊บนึงก็จะยุบสภาแล้วเอางี้เราก็อาจจะแบบเราก็ตั้งแหละคณะกรรมการบอร์ดสแกมเมอร์เราก็ตั้งเนี่ยวาระแห่งชาตินู่นนี่นั่นสุดท้ายมันอาจจะทำไม่ทันในวาระของผมก็ได้พอถึงเวลาผมยุบสภาแล้วก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลชุดใหม่ไปเลยมันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็เห็นท่านบอกว่าท่านจะเด็ดขาดถูกไหมครับแต่ว่าอย่างนี้ในความเด็ดขาดที่มีเนี่ยนะครับมันต้องปูพรมแล้วก็ต้องขยับในทุกๆเรื่องทุกมิติวันนี้เราพูดเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยนะครับเรื่องสแกมเมอร์ไม่ได้อยู่ดีๆลอยมาจากฟ้าโดดมาแค่เรื่องเดียวมันมีจุดเชื่อมโยงนะครับในสารพัดเรื่องแล้วถ้าเรามองร่วมกันแล้วล่ะว่าทางฝั่งกัมพูชาทุกสิ่งทุกอย่างนะสนิมทั้งหลายทั้งปวงในประเทศนั้นเกิดแต่เนื้อในที่เป็นเนื้อในเดียวคือตระกูลฮุนโดยเฉพาะฮุนเซนนั่นแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ตอบโต้ต่อกัมพูชาณวันนี้เป็นการตอบโต้ต่อฮุนเซนเราต้องกดดันจนกระทั่งท้ายที่สุดประชาชนคนกัมพูชาทั้งหลายเห็นว่าต้องจัดการกับไอ้คนนี้เพราะไม่อย่างนั้นบ้านเมืองวิบัติอัปราแน่นอนเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องทำอย่างที่ทุกคนคุยยกเลิก MOU 43 44จัดการสแกมเมอร์ส่งกำลังคือทำทุกอย่างเท่าที่คุณคิดว่าคุณจะทำได้แล้วทำไหมฮะก็นี่ครับผมที่บอกว่าท่านบอกว่าจะทำตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าท่านจะทำจริงหรือเปล่ามีคนเขาพูดอย่างนี้ว่าไอ้ที่ว่าเด็ดขาดต้องเด็ดขาดนี่คือไม่เด็ดขาดหรือว่าทำเด็ดขาดเพราะคนเขาถามว่าท่านจะเด็ดขาดไหมเด็ดขาดครับก็ไม่รู้ว่าไม่เด็ดขาดหรือว่าทำเด็ดขาดท่านพูดแค่ว่าเด็ดขาดไงท่านรังสีคำถามเดียวกันว่าคิดว่าจะทำในรัฐบาลคุณอนุทินไหมฮะสิ่งคืองวดนี้เป็นภาคบังคับของคุณอนุทินและเป็นการชี้อนาคตคุณอนุทินว่าคุณอนุทินจะอยู่ในนายกได้หรือคุณอนุทินจะจบจากทางการเมืองจบเลยเหรอฮะจบอยู่แล้วงานนี้งานช้างขนาดอเมริกาอเมริกาออกหน้าล่าสุดจีนเนี่ยกำลังจะส่งหน่วย MPS เข้ากัมพูชาคุณทีมไอ้ Military Police Special เนี่ยเหมือนกำลังอรินทราชเราเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอนุทินไม่ทำเนี่ยและยิ่งจะชิงยุบสภาเนี่ยผมถามว่าอนาคตคุณอนุทินจะเหลืออะไรในแวดวงการเมืองเพราะวันนี้คุณอนุทินเป็นนายกคุณอนุทินอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้คนไทยกำลังอยู่ในประเทศกัมพูชาถูกกักขังถูกทารุณ 3,000 คน
นะไอ้คนพวกนี้เข้ามาปั่นป่วนอยู่ในเมืองไทยมีเส้นเงินเข้ามาทั้งฟอกเงินนะทั้งซื้อทองคำทั้งพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ลงทุนในบริษัทต่างๆ และยังมีไอ้สาขาของปริ้นเนี่ยมาตั้งอยู่ในเมืองไทยอีกแล้วถ้าคุณอนุทินไม่ทำเนี่ยผมถามว่าคุณอนุทินจะเหลืออะไร เพราะคุณที่เป็นนายกอ่ะวันเนี้ยเป็นผมนะผมบอกให้นะ ผมคิดกลับกันนะ ยังไงฮะ โอกาสแบบนี้เป็นโอกาสทองคุณอนุทิน เป็นผมอ่ะผมจะหาโอกาสคือยื้อการยุบสภาออกไปได้วยซ้ำไปผมจะจัดการให้เบ็ดเสร็จเลย เพราะว่าความชอบธรรมคุณ100%แล้วถ้าคุณทำได้วันนี้นะ เคลียร์เรื่องนี้ให้จบ ถ้าคุณทำได้วันนี้นะ ไม่มีพักไหนสู้คุณได้อะเอาแบบนี้ดีกว่าเอาผมคิดอีกมุม แต่ถ้าคุณทำไม่ได้นะ คุณจบอะเอานี้ดีกว่า อย่างนี้ วั นะ น คุณ เนี้ย ผู้ชมครับนี่คือมุมมองของท่านพลเอกรังสีนะครับแต่อาจารย์เจตคิดเห็นตรงกันหรือต่างกันในประเด็นนี้นะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่นะฮะยังมีอีกประเด็นหนึ่งซึ่งมีชื่อคุณวรพักษ์นะธัญญาวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยบอกว่าจะนั่งเป็นประธานคณะจัดการเรื่องของปัญหาสแกมเมอร์ในประเทศไทย แต่ท่านนายกออกมาบอกนะฮะยังไม่มีชื่อนะแต่เมื่อวานนี้มันมีกระแสข่าวว่าจะเป็นท่านนะครับคราวเนี้ยทำไมถึงเป็นประเด็น ชื่อคุณวรพักษ์ทำไมถึงเป็นประเด็นเดี๋ยวพักสักครู่ฮะช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน 2 จอจะไปพออะไร ยุค AI ต้องนี่ BrainTech Guide Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดา ให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ จะพกพาหรือตั้งโต๊ะ สายเทคต้องไม่พลาด สาย AI เปิด ChatGPT Gemini Claude Perplexity สั่งงาน AI 4 ตัว เห็นผลทั้ง 4 แอปได้พร้อมกันด้วย BrainTech Guide Screenสายลงทุนจะดูหุ้นกี่ตัว คริปโตกี่กราฟ พลอตฟิโบนัชชีในเทรดดิ้งวิวดูราคาวอลลุ่มเรียลไทม์เห็นได้ทันท่วงที 4 จอในสายตาเดียวที่ BrainTech ไตรสกรีนสายเกมเปิดสตรีมแชทกับเพื่อน หรือจะขยายให้เห็นมุมมองด้านข้าง ดูคลิปวิธีการผ่านด่านได้อย่างไม่มีสะดุดด้วย BrainTech ไตรสกรีนสายไลฟ์จะดูคอมเมนต์ยอดสั่งซื้อทั้ง Facebook Live TikTok Live Shopee Live หลายไลฟ์เห็นในจอเดียวที่ BrainTech ไตรสกรีนรองรับ Multitasking ลงไดเวอร์และเพิ่มได้สูงสุดถึง 5 จอ ด้วยความละเอียด Full HD 1920คูณ1200 อัตราส่วน 16:10 สีสันคมชัด ปรับความสว่างหน้าจอได้อิสระ ดีไซน์เรียบหรู พับแล้วใส่กระเป๋าพกพาสะดวก พิเศษจอที่ 3 พับแล้วนำเสนองานให้คนนั่งตรงข้ามได้ทันที ดีขนาดนี้อย่ารอช้า มี 2 รุ่นให้เลือก 14 นิ้ว 19,900 บาท และ 16 นิ้ว 21,900 บาท สั่งจองวันนี้รับสินค้าเดือนกันยายน ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท เหลือเพียง 17,900 บาท สำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาท สำหรับรุ่น 16 นิ้ว สามารถสั่งจองได้ที่ Tero Digital หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri-Screen where thinking meets technology เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน 2 จอจะไปพออะไร ยุค AI ต้องนี่ BrainTech Guide Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดา ให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ จะพกพาหรือตั้งโต๊ะ สายเทคต้องไม่พลาด สาย AI เปิด ChatGPT Gemini Claude Perplexity สั่งงาน AI 4 ตัว เห็นผลทั้ง 4 แอปได้พร้อมกันด้วย BrainTechวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยากลับมากันต่อครับรายการผมไปเถียงนะครับยังอยู่กับอาจารย์เจตและท่านพลเอกรังสีนะฮะอย่างนี้คุณผู้ชมครับก็คงปฏิเสธไม่ได้นะว่าพวกสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ต่างๆในประเทศไทยเป็นปัญหาหนักมาหลายปีนะครับเราทำข่าวมาเนี่ยผมทำข่าวมาทุกๆปีทุกวันก็จะมีเคสเกี่ยวกับ call center นะครับแล้วก็จะหนักเบาแตกต่างกันออกไปนะฮะคราวนี้เราก็มาถามนะฮะเราเคยถามนะกับทีมงานเนาะโบเนาะเราถามว่าเฮ้ยแล้วทำไมมันยังมีอยู่อ่ะทำไมมันมีอยู่ทุกวันจับวันนี้พรุ่งนี้มาอีก10จับพรุ่งนี้10มาอีก100อย่างเงี้ยเราก็เลยถามว่าแล้วมันจะแก้ยังไงนี่แหละครับคุณผู้ชมนี่คือโอกาสทองอาจารย์เจต ครับ ท่านผู้ชมมองตรงกันถูกต้องไหมฮะ ต้องครับ โอกาสทองในการจัดการสแกมเมอร์ที่ต้นตอนะฮะไม่ใช่ที่ปลายเหตุนะครับ เอาที่ต้นตอแล้วนะเอาที่กล่องดวงใจแล้วเขาเลยนะจัดการให้ซากสิ้น ครับ สิ้นซากไปเลยนะครับคราวนี้ท่านพลเอกรังสีมองว่าถ้ารัฐบาลคุณอนุทินไม่สามารถทำได้ ครับ ในยุคสมัยที่ท่านอยู่ตอนเนี้ย ครับ โอกาสหน้าครั้งหน้าไม่ต้องพูดอ่ะ คงไม่มีที่ยืนในวงการการเมืองเลยขนาดนั้นหรือเปล่าจะมีผลกระทบแน่นอนอาจารย์เจตมองไงครับ เอาอย่างนี้ง่ายๆ คุณทิน พูดแบบโปรยประโยชน์เลยนะ อ่ะ
สมมุตินะว่าคุณอนุทินไม่ได้สนใจหรอกว่าสแกมเมอร์จะอยู่จะไปคนชนชาวไทยทั้งหลายจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ เอาแบบท่านพลเอกรังสีพูดเลยนะคุณไปนั่งคิดที่บ้านเลยนะเอาเสียงอย่างเดียวเป็นหลักนะฉันจะทำยังไงหาเสียงในช่วงนี้ฉันจะทำยังไงพอถึงเวลาเลือกตั้งเนี่ยกอบโกยเสียงมากเลยนะคิดอย่างนี้นะคิดเพื่อตัวเองเลยนะสิ่งที่คุณจะทำมันจะเป็นเรื่องเดียวกันกับคิดเห็นเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเลยเพราะเมื่อคุณทำเรื่องนี้แล้วเสร็จนะเป็นแบบท่านพลเอกรังสีบอกคะแนนเสียงมันจะเทมามหาศาลคุณทินคิดดูว่าตอนคุณแพทองธารพ้นจากตำแหน่งนะถ้าเป็นในภาวะปกติที่ยังคงมีสิ่งที่เป็นการเมืองทั่วไปยังทะเลาะกันยังเถียงกันยังมีความแตกแยกยังแบ่งกันอยู่ว่าใครคิดเห็นแบบไหนนะเขาไม่ปล่อยคุณอนุทินให้มาเป็นนายกรัฐมนตรีง่ายๆแบบนี้หรอกพรรคประชาชนยิ่งจะไม่ยอมยกมือให้คุณอนุทินมาเป็นนายกรัฐมนตรีเลยจะต้องดึงก่อนจะต้องถ่วงจะต้องบีบคั้นบางทีอาจจะไปยกมือให้คุณชัยเกษมก่อนแต่การที่ไม่สามารถไปทำอะไรร่วมกับทางฝั่งแดงพูดกันง่ายๆแบบนี้ได้นี่นะเพราะเหตุเรื่องนี้มันรกเรื้อมาจนกระทั่งบ้านเมืองอยู่ไม่ไหวแล้วตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจริงๆนับตั้งแต่พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับก็อาจจะทำบ้างไม่ได้ทำบ้างแต่มันไม่ได้ลุกลามใหญ่โตเหมือนตั้งแต่ตอนที่พอคุณเศรษฐามาเป็นนายกรัฐมนตรีถูกไหมพอมาถึงคุณแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันยิ่งมากันใหญ่เพราะอะไรเพราะว่าใช้คำพลเอกรังสีท่านเลยว่าทางกัมพูชาหรือว่าคุณฮุนเซนเนี่ยเหิมเกริมถูกไหมพอเป็นแบบนี้เนี่ยระดับของการทำในเรื่องพวกนี้มันขึ้นสูงมากเลยคุณอนุทินมาจับตอนที่มันอยู่ในระดับสูงมากแล้วล่ะนะครับถ้าคุณอนุทินมองไปนะเหตุที่บรรดาฝั่งแดงทั้งหลายลุกขึ้นมาอะไรมากไม่ได้ฝั่งส้มก็ยังต้องมาช่วยสนับสนุนเนี่ยนะก็เป็นเพราะว่าประชาชนไม่เอาแล้วกับการปล่อยให้มีสแกมเมอร์แบบนี้การรกเรื้อปล่อยยาวนะครับในเรื่องของ call centers และจริงๆมันยังมี fake news มาอีกสารพัดเรื่องนะที่มันเข้ามาเชื่อมโยงกับสิ่งเหล่านี้เพียงถ้าทำเรื่องนี้อย่างที่ผมบอกนะทำแต่เห็นแก่ได้เลยนะเอาแบบโปรยประโยชน์เห็นแก่ได้เลยนะมันก็จะเป็นเรื่องเดียวกันที่ท้ายที่สุดมันจะตอบมาเป็นว่าคนเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างนี้มันใช่นี่ว่านะข้อที่2เนี่ยต้องแยกแยะในการพูดเรื่องของการยุบสภานะถ้าสำหรับผมเนี่ยถ้าเมื่อจัดการเรื่องของไทยกัมพูชาได้ไม่ใช่แค่เรื่องสแกมเมอร์นะทุกเรื่องนะครับของไทยกัมพูชาเมื่อถึงวาระนั้นแม้เรื่องรัฐธรรมนูญยังไม่แล้วเสร็จนะไม่ต้องไปเกรงอกเกรงใจอะไรวันนี้ผมถามคุณทินถามท่านพลเอกรังสีถามท่านผู้ชมด้วยถ้าสมมุติว่าพรรคภูมิใจไทยนะทำตาม MOA ทุกกระเบียดนิ้วเลยนะครับคนที่จะเลือกพรรคประชาชนอยู่แล้วจะเลือกพรรคภูมิใจไทยแม้กระทั่งเสียงเดียวไหมไม่มีทางต่อให้พรรคภูมิใจไทยนะโทษนะฉีก MOA กระโดดกระทืบ MOA ทุกวันเลยนะคนที่ยังไงก็เลือกพรรคภูมิใจไทยก็เลือกพรรคภูมิใจไทยอยู่ดีถูกไหมเพราะฉะนั้นน้ำสองน้ำนี่มันคนละน้ำอยู่แล้วสิ่งที่พรรคภูมิใจไทยควรจะทำก็คือเอาสวิงโหวตมาให้ได้คนที่ไม่ได้แบบยังไงให้เป็นให้ตายก็เลือกพรรคประชาชนคนที่แบบยังไงติดอยู่กับพรรคภูมิใจไทยแล้วก็ต้องเลือกพรรคภูมิใจไทยถ้าคุณได้สวิงโหวตซึ่งอาจจะมาจากพรรคเพื่อไทยเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะและพรรคอื่นหรือบรรดาพี่น้องประชาชนซึ่งอาจจะปกติไม่ออกมาเลือกตั้งนะเพราะอะไรเบื่อนักการเมืองชังน้ำหน้าพวกมึงอาจจะออกมาเพราะอะไรเฮ้ยเขาอุตส่าห์ช่วยจัดการเขมรให้เขาอุตส่าห์เคลียร์บรรดาปัญหาเหล่านี้ถูกไหมท้ายที่สุดข้อ3นะก็ไหนๆก็ไหนๆจะเป็นคุณวรพักษ์หรืออะไรไงก็แล้วแต่นะคิดแบบเมื่อครั้งหนึ่งมีประธานาธิบดีอเมริกาท่านหนึ่งนะครับอยู่พรรคหนึ่งนะไปตั้งคนอีกพรรคหนึ่งมาเป็นรัฐมนตรีร่วมเรื่องสแกมเมอร์ตั้งคุณรังสิมันต์โรมเป็นประธานเลยไหนคุณพูดนักใช่ไหมไหนคุณรู้ไงไหนคุณเห็นว่าไอ้นั่นมีไอ้นี่นี่เสนอนะอาจารย์เจตเสนอตั้งคุณรังสิมันต์โรมเป็นประธานเลยแล้วถ้าเกิดประธานมีสัพพะกำลังเนื่องจากว่ารัฐบาลเนี่ยตั้งให้เป็นประธานแล้วถูกไหมคุณสามารถสั่งการได้นะเอาหน่วยนั้นไปแบบนี้เอาหน่วยนี้ไปแบบนั้นเนี่ยแล้วยังทำไม่ได้ผลแปลว่าที่ว่าเขาทั้งหมดอะว่าเขาไม่ได้เรื่องได้ราวคุณหน่อมแนมอุ้ยนี่อีกประเด็นนึงได้เปิดอีกประเด็นนึงเลยนะตั้งคนตรงข้ามก็คุณพูดเยอะมาตั้งนานแล้วอะให้มาเป็นสารพัดเรื่องอะถูกไหมครับมันไม่ใช่คนตรงข้ามเสียทีเดียวนะโอเคเขาก็กล่าวหาถูกไหมเขาก็กล่าวหาก็ยกมือให้ถูกไหมเพราะรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยถ้าคุณเอาฝรั่งมาหมดเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องบางประการที่คนที่ยกมือให้รัฐบาลเสียงข้างน้อยร่วมกันทำกับเขาผมถือว่าเรื่องนี้เนี่ยชัดเจนมากที่มันจะทำร่วมกันได้ก็ตั้งคุณรังสิมันต์โรมเป็นประธานสิมันเป็นวาระแห่งชาติก็เป็นวาระแห่งชาติใช่คนที่มีความสามารถคนที่มีข้อมูลก็ควรจะมาร่วมมือกันในการปราบปรามถูกต้องไหมใช่แล้วก็บอกพรรคประชาชนด้วยว่าเอาเรื่องนี้ก่อนดีไหมรัฐธรรมนูญเนี่ยดีวิเศษยังไงก็ตามก็แก้สแกมเมอร์ไม่ได้นะผมว่านี่เป็นถูกไหมที่มันน่าสนใจคุณทินเชื่อไหมล่ะว่า
ต่อให้ปลุกเสกนะทุกไม่ได้ว่าศาสนาต่างๆนะรัฐธรรมนูญโดยผู้นำศาสนาทุกศาสนาเลยนะแต่สแกมเมอร์แก้ไม่ได้คอเซ็นเตอร์ยังคุกคามบ้านเมืองไทยเราอยู่คนไทยยังระส่ำระสายกับเรื่องเหล่านี้กัมพูชายังไม่ย่อหย่อนในการรุกรานเราถามว่ารัฐธรรมนูญที่ศักดิ์สิทธิ์นั้นทำอะไรให้เราได้ท่านผู้เอกศรีมองไงประเด็นที่อาจารย์เจตพูดมาผมสนใจนะว่าไม่ก็เป็นไปได้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณโรมเป็นคนเปิดประเด็นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอนุทินเองก็ประกาศเป็นวาระแห่งชาติก็เหมือนกับสนธิกำลังอ่ะใช่ไหมครับเพราะยังไงความรับผิดชอบก็อยู่ที่คุณอนุทินอยู่ดีแต่ว่าพรรคประชาชนก็ได้แสดงความสามารถด้วยมันก็โอเคนะมันทำเพื่อประเทศชาติไงใช่ครับถูกต้องไงถูกฮะดีกว่าเราจะไปมุ่งการยุบสภาใช่ไหมฮะคือตอนเนี้ยไอ้สแกมเมอร์เนี่ยมันเป็นการหลอกลวงเนี่ยระดับโลกนะคุณทิมไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยถูกครับมันโดนกันทุกประเทศแล้วเงินพวกนี้นะถ้ามันมีเยอะๆเนี่ยมันก็จะมาเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของทุกประเทศคุณโรมคุณทิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสของคุณอนุทินแล้วผมเชื่อว่าถ้าคุณอนุทินไม่ทำนะอย่าว่าแต่หมดสภาพจากนายกเลยผมเชื่อคุณอนุทินหมดอนาคตทางการเมืองด้วย มีคนตั้งคือสังคมด้วยกันสังคมและสื่อก็ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมการขยับขยื่นของท่านอนุทินเปรียบเทียบนะฮะก่อนเลือกตั้งก่อนจะเป็นนายกหลังเป็นนายกทำไมมันมีข้อแตกต่างกันง่ายๆฮะจังหวะง่ายๆคุณอยู่ในตำแหน่งที่คุณไม่ได้สูงสุดนะคุณจะไม่รู้อะไรอีกหลายอย่างแต่พอคุณมาอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วคุณจะรู้อะไรที่คุณไม่รู้อีกเยอะเพราะอันนี้ประสบการณ์มากับตัวผมแสดงว่าท่านไปรู้อะไรบางอย่างมาจนทำให้ท่านอึกอักนะฮะไม่ใช่คือคนเป็นรองเนี่ยก็รู้แค่รองชั้นความลับอ่ะแต่พอคุณเป็นผบแล้วคุณก็จะรู้ทั้งหมดแล้วพอคุณอนุทินรู้อาจจะช็อกไงโอ้โหทำอะไรไม่ถูกนี่นะฮะเอาแน่นอนเพราะว่าโอ้โหแม่งเจอต่ออุ้ยเอาคุณว่าโครงข่ายเนี่ยมันมีเงินเป็นแสนล้านเนี่ยคุณคิดว่าถ้ามันไม่ใหญ่จริงเนี่ยมันจะทำให้ไอ้คุณเซนมันกล้าซัดกับเรายาวขนาดนี้อ่ะคุณเห็นไหมว่ามันทำอะไรก็ช่างเนี่ยมันก้าวเหนือเราเอามันยิงเราก่อนมันปะทะเราก่อนมันฝังระเบิดเมื่อสัญญาทุกอย่างฝ่ายเราเคยประท้วงอะไรป่ะแรกๆอ่ะไปคุณทีมดูเหตุการณ์ดิไม่มีมันเหมือนกับเราเนี่ยโดนมันต่อยข้างเดียวอ่ะคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะฮะเข้าใจคอมเมนต์เลยนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้หลากหลายนะครับแต่เรากำลังจะพูดอยู่ว่านี่ไม่ใช่เป็นเรื่องของการแบบโอ้โหคลั่งชาติแบบไร้สตินะฮะแต่เรากำลังจะตั้งคำถามกลับไปนะฮะในฐานะสื่อในฐานะประชาชนที่ชมรายการอยู่ในฐานะนักวิชาการนะฮะในฐานะอดีตทหารก็ตั้งคำถามแล้วครับว่าไอ้สแกมเมอร์ที่มันเป็นปัญหาใหญ่ระดับโลกไม่งั้นสหรัฐอเมริกาคงไม่เล่นแรงขนาดนี้อังกฤษคงไม่เล่นแรงขนาดนี้เกาหลีใต้คงไม่ลุยขนาดนี้นะครับผู้ชมไม่ใช่ว่าเราอุปโลกขึ้นมานะมันเป็นปัญหาของชาติจริงๆทำรายการถกไม่เถียงมา4 ปีกว่าเนี่ยก่อนที่จะมาจับเรื่องการเมืองแล้วก็ปัญหาชายแดนเนี่ยนะเอาเนี่ยคุณทีมแต่คนมานั่งแล้วก็ร้องไห้ผมถามผมตั้งคำถามให้อันหนึ่งนะเงินมันเยอะขนาดนี้เนี่ยเอาสมมุติยุบสภาเลือกตั้งเนี่ยเครือข่ายไอ้คุณเซนมันโยนกันสัก10,000 ล้านเข้ามาในวงการเลือกตั้งเนี่ยคุณทีมว่าอะไรเกิดขึ้น สสหัวละ30 ล้าน10,000 ล้านนี่ซื้อได้300 คนนะคราวนี้เท่ากับมันคุมนโยบายเราเลยนะแล้วมันไอ้นักการเมืองนี้ก็จะแปลพรรคมาเป็นฝ่ายบริหารเป็นรัฐมนตรีอยู่ในสภาด้วยแล้วแถมแต่งตั้งข้าราชการได้อีกนะและข้าราชการเนี่ยมันก็มีบางส่วนที่มันจะพร้อมที่จะรับใช้อยู่แล้ว ยังไม่รวมถึงว่าออกนโยบายให้ไอ้นักธุรกิจที่มันลงทุนในกัมพูชาเนี่ยมันสามารถที่จะมีอภิสิทธิ์เหนือคนอื่นนะอันนี้เริ่มเห็นโครงสร้าง ไม่นี่ผมไม่ได้พูดล้อเล่นเพราะว่าคิดดูแล้วสหรัฐยึดเงินไป490,000 ล้านเกือบ500,000 ล้านบาทนะแล้วมันซื้อทองคำจากเราไป200,000 กว่าล้านตอนนี้ทองคำอยู่ในกัมพูชาแล้วไล่เงิน10,000 ล้านมันโยนมาคุณทีมว่ากระจอกสำหรับมันป่ะแต่มันซื้อเราได้ทั้งประเทศนะผมนึกบอกว่ามันเป็นภัยคุกคามของประเทศนี้นะฮะใช้น้อยได้มากคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอพักสั้นๆอีกครู่เดียวนิดนึงนะฮะอาจารย์เจตมองไงในประเด็นนี้นะฮะว่าถ้าอย่างที่ท่านพลเอกรังสีพูดว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะถ้าสมมุติเกิดฝั่งนู้นมีตังค์เยอะขนาดนี้เป็นแสนล้านต่อปีนะเขาโยนมาตุ้งก้อนหนึ่งมันสามารถที่จะทำให้การเมืองของเราบิดเบี้ยวได้หรือเปล่าพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาตามครับ
ไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมครับอยู่กับพลเอกรังสีและอาจารย์เจตนะอาจารย์เจตนะสั้นๆนิดเดียวนะครับประเด็นที่ท่านพลเอกรังสีพูดก็น่าสนใจน่าคิดนะคิดต่อนะไม่มีการยืนยันในทั้งสิ้นนะฮะแต่ว่าถ้าสมมติเกิดเป็นอย่างนั้นจริงก็คือยกตัวอย่างประเทศเพื่อนบ้านดันเอาเงินจากสแกมเมอร์ทุกอย่างนี่นะฮะมาเป็นโอ้โหเขาได้รายได้เป็นแสนล้านต่อปีมีเงินเยอะแยะมากมายโยนเงินสักประมาณสักหมื่นล้านนะโยนเข้ามาในประเทศไทยเข้ามาสู่ระบบการเลือกตั้งเข้ามาสู่ระบบการเมืองมีโอกาสทำอย่างนั้นหรือเปล่าถ้ามีโอกาสทำงั้นจริงนั่นหมายความว่ามันจะทำให้การเมืองของเราบิดเบี้ยวได้สิฮะใช่เหมือนกับว่าเขาซื้อคนของเราไปคุณทินสิ่งที่ต้องระมัดระวังเหนือไปกว่านั้นอีกเนี่ยนะครับคือมันจะมีการเคลื่อนย้ายเงินเคลื่อนย้ายทรัพยากรเคลื่อนย้ายคนนะครับหลายประเทศเนี่ยโดนสิ่งนี้แล้วผ่านระบบรับผู้อพยพอันนี้ผมไม่ได้บอกว่ารับผู้อพยพไม่ดีนะแต่ผ่านการรับผู้อพยพจากนั้นพอมีผู้อพยพเข้ามามันมีการเคลื่อนเงินเข้ามาเพื่อที่จะสนับสนุนผู้อพยพจำนวนหนึ่งที่ได้สัญชาติแล้วมีการเคลื่อนทรัพยากรเข้ามาสนับสนุนจากนั้นผู้อพยพกลุ่มนี้เมื่อได้สัญชาติกลับรวมกันจัดตั้งพรรคการเมืองจนกระทั่งท้ายที่สุดสามารถเข้าไปอยู่ในสภาได้มีหลายประเทศนะที่เป็นแบบนี้พอเข้าไปอยู่ในสภาได้ก็เรียกร้องสิ่งต่างๆที่จะเป็นประโยชน์กับบรรดาผู้อพยพและเชื่อมโยงกับประเทศที่ตนมาในยุโรปเนื่องจากว่าเขาสานกันเป็นไอสิ่งที่เรียกว่าสหภาพยุโรปถูกไหมเขาสามารถที่จะอ้างสิ่งเหล่านี้ได้แล้วพอเป็นตัวแทนเช่นสมมุติว่าเป็นตัวแทนของประเทศจีนะพอไปในสหภาพยุโรปสามารถที่จะบอกว่าเฮ้ยทำอะไรให้เป็นประโยชน์กับประเทศทีมันก็สามารถทำได้เพราะมันเป็นสหภาพถูกไหมถ้าสมมุติว่าเราเกิดโดนแบบเดียวกันนะการดำเนินการต่างๆที่จะเป็นประโยชน์ในบรรดาประเทศอาเซียนทั้งหลายมันก็อาจจะเกิดในลักษณะแบบนี้ว่าเอ้ยเอาสิเขาเราก็ต้องช่วยเขาถูกไหมมาจากคนไทยกันเองด้วยนะแบบที่ท่านพลเอกรังสีบอกแต่ทำไมเขาทำก็ในเมื่อมันรับเงินมาจากทางฝั่งกัมพูชาสมมุตินะถ้าสมมุติรับเงินจากทางฝั่งกัมพูชานี่คือเงินทรัพยากรคืออะไรเช่นสิทธิในการไปดำเนินการบ่อนนะหรือว่าสิทธิในการนำเข้าของบางอย่างโดยเฉพาะของผิดกฎหมายจากกัมพูชาเพื่อจะมาปล่อยผ่านจากประเทศไทยแล้วไปสู่ประเทศอื่นที่เป็นประเทศที่3แบบนี้นี่คือทรัพยากรเคลื่อนคนมาได้แปลว่ามันมีคนของทางกัมพูชามีคนเขมรเนี่ยอยู่ปะปนกับคนไทยจำนวนมากอย่าไปคิดแต่ว่าแค่มาเป็นคนงานเป็นอะไรนะอาจจะมาเป็นอะไรอย่างอื่นนี่เรากำลังนับดูว่าเป็นคนเขมรหมดเลยนะแต่ถ้าทั้งหมดเหล่านี้ไหลผ่านคนไทยหมดเลยล่ะเงินไหลมาที่คนไทยคนไทยจะเป็นคนจัดการให้ทรัพยากรไหลมาที่คนไทยคนไทยเป็นเจ้าของบ่อนร่วมด้วยคนไทยเป็นคนที่ดำเนินการทุกอย่างและ3ไม่ต้องคนเขมรอะไรที่ไหนแล้วคนไทยนี่แหละทำให้หมดเลยและถ้าเกิดคนไทยเหล่านั้นมันอยู่ในภาคการเมืองจริงเป็นนักการเมืองใหญ่จริงแล้วสมมุตินะเป็นถึงระดับที่คุณอนุทินยังต้องคิดเลยว่าฉันจะงัดจะง้างจัดการพลิกคว่ำกับคนเหล่านี้ได้จริงหรือไม่อันนี้แหละมันจะยิ่งลำบาก
มีคนตั้งข้อสังเกตว่าช่วงเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมาท่านนายกอนุทินดูเครียด ครับ ดูเครียด แล้วก็ช็อตไมค์หรือหนีไมค์2-3 รอบ ครับ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ตอนที่ท่านยังไม่ได้เป็นนายกเนี่ยไม่ค่อยเห็น ใช่ ไม่ได้เห็นแล้วท่าน ใช่ จะยิ้มสู้อะไรแต่หลังๆท่านดูเครียด แล้วเมื่อวานนี้เองนะครับท่านนายกก็มีการถกลับปราบสแกมเมอร์นะฮะที่ตึกสันติไมตรีคุณผู้ชมครับทำเนียบรัฐบาลคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานประชุมคณะกรรมการอำนวยการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครั้งที่1/2568โดยมีรายงานว่าก่อนเริ่มการประชุมนะฮะท่านนายกได้กล่าวว่าขอให้ทุกคนนะขอทุกคนให้ทีมงานนำโทรศัพท์ไปเก็บ โดยได้มีการใส่ซองไปฝากไว้กับเจ้าหน้าที่หน้าห้องทั้งหมด ครับ เข้าไปนี่คือไม่มีเครื่องมือสื่อสารใดๆนะฮะ และมีรายงานว่าในการประชุมดังกล่าวอนุญาตให้เข้าได้เฉพาะรัฐมนตรี และคณะกรรมการอำนวยการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเท่านั้น ไม่อนุญาตให้คนติดตาม หรือเจ้าหน้าที่ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในห้องประชุมเด็ดขาด ครับ อันเนี้ยคืออาจจะไปสอดคล้องกับสิ่งที่ท่านพลเอกนรสิงห์พูดก่อนหน้านี้ว่ามีลำดับชั้นความลับถ้าตำแหน่งยิ่งสูง ความลับที่มันลึกขึ้นก็อาจจะถูกเปิดเผยขึ้นกับคนที่ตำแหน่งสูงขึ้น ก่อนหน้านี้ท่านนายกไม่ได้เป็นนายก ครับ แต่พอท่านนายกมาเป็นนายกเสร็จปุ๊บอาจจะเห็นอะไรที่ท่านบอก เพิ่มมากขึ้น หรือไปเจอต่ออันนี้หรือเปล่าฮะแบบนี้หรือเป คือ ล่า แบบนี้นะไอ้ขั้นตอนเก็บโทรศัพท์เนี่ยผมจะบอกให้นะ ฮะ เดี๋ยวนี้มันมีเครื่องดูด อืม เป็นเครื่องสแกน คุณทีมรู้ว่าความสามารถมันแม้ว่าคุณทีมจะปิดเครื่องเนี่ยนะ ฮะ ใช่ มันสามารถเปิดเครื่องคุณทีมได้เลยนะ อืม สองเนี่ย ฮะ มันรู้ว่าคุณทีมใช้ไลน์ตรงไหนแล้วไปหาไลน์สมมติว่าคุณทีมไปหาอาจารย์เจต อืม มันสามารถที่จะเจาะไลน์อาจารย์เจตได้อีก อืม นี่คือพวกสแกมเมอร์ ผมจะบอกให้ นี่คือความน่ากลัวทางเทคโนโลยี อ่าฮะ ไอ้พวกใช้สมาร์ทโฟนเสร็จหมด ฮะฮะ สองเนี่ยผม ฮะ เชื่อว่าคุณนิทินมีความเครียดหลายเรื่องตอนนี้ เรื่องแรกเนี่ย26 นี้จะต้องไปอาเซียนซัมมิต ถูกครับ ที่มาเลเซีย ไฟท์บังคับ เพราะว่าทำเนี่ยยืนยันแล้วว่าทำมาแน่ แล้วก็จะมาเป็นสักขีพยานที่จะเซ็นแต่ว่า สันติภาพ แต่ว่านายกอนุทินยื่นข้อเสนอไป 4 ข้อ ว่าถ้าเกิดไม่อันนี้ยังไม่เราต้องไม่ยอมเซ็น ฮะ ไอ้4ข้อเนี่ยไอ้ที่ว่ากู้วัตถุระเบิดปราบสแกมเมอร์อะไรนั่นน่ะ อ่าฮะ นะครับ ที่สำคัญคือแบบนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเราโดนบีบมาก ๆ โดยอันวารู้เห็นเป็นใจกับกัมพูชานะ อ่าฮะ ผมเชื่อว่ามันจะต้องมีเงื่อนไขการเปิดด่าน ตามมากับการเซ็นสันติภาพ ที่ผมเคยบอกคุณทีมคราวที่แล้ว ใช่ จำได้ไหม ใช่เรื่อง แล้วถ้าเปิดด่านขึ้นมาอะไรเกิดขึ้นคุณทีม เท่ากับต่อลมหายใจให้ฮุนเซน เท่ากับเพิ่มวิตามินให้พวกสแกมเมอร์ อาจารย์เจตมองประเด็นนี้ยังไง เดี๋ยวผมขอแนะนำคุณผู้ชมนะฮะไปที่ออนไลน์ของเราตอนนี้ฮะเทโรดิจิทัลใน YouTube นะครับ Facebook ก็ไปที่ถกไม่เถียงแล้วก็ Facebook ของ CS7 HD News เดี๋ยวเราไปตามกันต่อ ฟัง 2 ท่านวิเคราะห์คุณผู้ชมครับ อย่างที่บอกนะฮะเราพยายามทำประเด็นนี้เพื่อที่จะไปให้ถึงจุดต้นตอของปัญหา และมองจากหลายมิติว่าไอ้ต้นตอของปัญหาคืออะไร แล้วจะจัดการยังไง โดยคนที่จัดการจริง ๆ ต้องเป็นท่านนายกรัฐมนตรีสั่งการลงมา ติดตามในออนไลน์ครับขอบคุณครับอาจารย์เจตครับ สวัสดีครับ เจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับ
ต่อนะครับคุณผู้ชมผมไม่เถียงนะฮะในช่วงของออนไลน์ตรงนี้นะครับอยู่กับท่านพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจนะครับแล้วก็รองศาสตราจารย์ดร.เจตโทนะวันนี้นะครับประธานคณะนิติศาสตร์วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียอาจารย์เจตนะคุณผู้ชมครับโหวตกันเข้ามาหน่อยได้ไหมฮะเป็นคำถามที่เราถามมาวันที่ 5 ติดต่อกันแล้วนะครับเราถามท่านแบบตรงไปตรงมาง่ายๆเลยถามว่าคุณคิดว่ารัฐบาลของคุณอนุทินชาญวีรกูลจริงใจในการแก้ไขปัญหา call center เพียงใดจริงใจมากที่สุดนะฮะกดเข้ามาจริงใจปานกลางนะฮะหรือว่าจริงใจน้อยจริงไม่จริงใจเลยท่านกดเข้ามาโหวตเข้ามาหน่อยนะครับตอนนี้โหวตเข้ามา 3,000 กว่าโหวตคืออย่างนี้ผมก็ตกใจกับยอด YouTube นะฮะเพราะปกติ YouTube ของเรานี่คือจะขึ้นหลักสูงกว่านี้เยอะนะครับ แต่พอในรายการทีมงานก็พยายามที่จะไปเสาะหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นท่านรังสีอาจารย์เจตปรากฏว่าเราเปลี่ยนหัวข้อปุ๊บยอดขึ้นมาทันทีแล้วฮะส่งการมองเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะฮะ ครับ คุณผู้ชมอาจจะถามมาอ้าวแล้วหัวข้อก่อนหน้านี้คือหัวข้ออะไรล่ะทำไมถึงมีปัญหา หัวข้ออันแรกที่เราเขียนว่าปาหีลุยปราบ เบื้องหลังไทยเทาเอี่ยวสแกมเมอร์อึ้งยาแรงนายกหนู AI ตัดไม่เอกออกแล้ว ผ ก็ ม เลย ไม่แน่ใจว่า ปิด AI แล้วก็เลยปิดเลยไม่ให้ ไม่ เข้า รู้ไงเขาอาจจะเข้าใจอย่างนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจทีมมันก็พยายามวิเคราะห์ทำไมยอดมันตลกว่าวันนี้นึกออกไหมฮะท่านพลเอกรังสีมาปกติยอดก็จะดีอาจารย์เจตมายอดก็ดีนึกออกไหมทำไมยอดมันตลกปรากฏว่าไปตัดคำว่าปาหีลุยปราบออก ตอนนี้ยอดขึ้นมาเลยขึ้นมาเฉยเลยอ้าวแล้วยังเอาขึ้นมาอีกทำไมอะปาหีเอาออกสิ AI บางทีมันเป็นเส้นบางๆระหว่าง ใช่ พระเอก มันมองไม่ออก มันมองไม่ ใช่ เห็น ใช่ครับ เพราะเราทำเป็นตัวหนาด้วยตัว ครับ ฟอนต์นะครับ ใช่ คุณผู้ชมอ่ะโหวตกันเข้ามานะคุณผู้ชมครับ ยังพูดคุยต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของสแกมเมอร์นะครับ คือ เรากำลังจะไปที่ต้นตอของปัญหาเรารู้อยู่แล้วแหละสแกมเมอร์แก๊งคอ ครับ ใช่ไหมฮะ ครับ รังสีมันอยู่ที่ประเทศนั้นน่ะ ครับ แล้วมันก็จะมีเครือข่ายเฉินจื้อแล้วก็โอ้โหทุกๆ คนมันโยงใยกันไป ครับ หมด ใช่ แล้วมีคำถามต่างๆ มากมาย โยงใยเป็นถึงชื่อคนไทยอีกนะฮะแล้วก็มีความเชื่อมโยงอะไรหรือเปล่าก็ต้องไปหาข้อเท็จจริง นั่นคือประเด็นหนึ่ง แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าคนไทยคาดหวังกับรัฐบาลเนี่ย ครับ ครับ ว่าอ้าวแล้วเมื่อไหร่จะปราบเรื่องนี้ล่ะ ปราบกี่โมง ปราบกี่โมงเนี่ยขอบคุณมากอาจารย์เจตตีไปที่กล่องดวงใจ อย่างที่พรรคประชาชนเอาออกมา แล้วก็ประชาชนหลายบอกก็ใช่ไงก็ไปแก้ปัญหาที่ต้นตอสิ ครับ ต้องไหมถ้าปวดหัวมันก็ต้องแก้ปัญหาที่ปวดหัวไม่ใช่ ครับ ปวดหัวแล้ว ครั ก็ บ แบบไปกินยา ปวดที่ไหนก็กินยาพารา มันไม่ใช่ต้องไหมมันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาแล้ว ครับ แล้วจะแก้กี่โมงแล้วจะแก้ยังไง ล่าสุดอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่านี่คือวาระแห่งชาติสแกมเมอร์แล้วก็บอกว่าให้รอดูอันนี้ให้ความเป็นธรรมกับท่านอนุทินนะครับ ครับ ให้รอดูนะว่าทางรัฐบาลเองก็มีชุด นะ ข้อมูลที่จะแบบจัดการชุดวิธีการนะครับยุทธศาสตร์ในการจัดการ ซึ่งก็เริ่มออกมาเห็นเป็นรูปธรรมแล้วนะครับมีเสียงคุณอนุทินใช่ไหมเปิดเลยครับเดี๋ยวให้ เขาไม่คิดว่าพี่จะส่งขนาดนี้ อ๋อ ก็เดี๋ยวรอเขาก็ได้ ไม่เป็นไร ครับ คืออย่างนี้คุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าทีมงานของผมทุกๆคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นน้องที่ทำเบื้องหลังทำสคริปต์พี่ช่างภาพน้องๆช่างภาพ คนที่อยู่ในห้องคอนโทรลทุกคนเขาทำงานกันหนักมาก ต้องขอบคุณนะถ้าไม่มีทุกท่านนี่ไม่สามารถทำรายการได้ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับแล้วคลิปนะท่านรังสีเรามีเป็นแบบไม่รู้กี่ร้อยคือ ครับ เป็นพันอะอยู่ในระบบแล้วบางทีเราพอนึกอะไรออกอยากจะเล่นนะเขาต้องใช้ให้เวลาเขานิดนึงในการที่จะดึงภาพขึ้นมา ครับ เพราะฉะนั้นภาพพร้อมแล้วทีมงานที่น่ารักเชิญครับ มีการดำเนินการทางเลขาสมชท่านก็ได้ยืนยันว่า ตอนเนี้ยเอาละถ้าจะต้องทำการตัดหรือปิดสัญญาณปิดระบบการสนับสนุนพลังงานด้านใดอีกไม่ต้องขึ้นไปขอแล้วมีมติคลุมเอาไว้แล้วนะครับ หน่วยงานเจ้าสังกัดหน่วยงานเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการหยุดการให้บริการหรือให้การสนับสนุนหรือหยุดซัพพลายของสิ่งที่จะไปทำให้คนทำผิดกฎหมายได้ทันที อันนี้ก็ถือว่าเป็นยาแรงนะไม่ไม่สั่งแล้วไงสั่งให้ตัดเน็ต อันนี้ไม่ต้องรอแล้วนะครับ เราทำอะไรก็ใช่ไงถ้ามันไปทำให้เป็นการสนับสนุนให้เขาก็ทำผิด แล้วก็ตัดได้เลยก็ อ้างกับกิริยายังอึกอักอยู่นะครับ อาจารย์วิเคราะห์อย่างนี้ ใช่ยังไม่แสดงออกถึงความชัดเจน และยังไม่
สามารถทำให้ผู้คนรู้สึกถึงความมั่นใจนะครับว่าการแก้ปัญหามีทางออก หรือถ้าณขณะนี้ยังไม่มีทางออก พร้อมที่จะแสวงหาทางออก และต่อให้ว่าไม่สามารถแสวงหาทางออกนั้นได้ ก็จะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้ดีที่สุด โดยที่ไม่ย่อท้อไม่ย่อหย่อน ไม่สนใจว่าจะไปพบอุปสรรคขวางน้ำที่ไหน ก็จะหาหนทางในการข้ามไป พลังสภาวะนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีการแสดงออกผ่านอากัปกิริยาของคุณอนุทินนายกรัฐมนตรี อาจารย์เจตท่านพลเอกรังสีนิดเดียวนะครับ คือหลาย ๆ ท่านที่มาในนี้ที่มารายการถกไม่เถียงก็พยายามที่จะแนะนำเสนอแนะนะครับวิธีการที่ ครับ จะไปปราบสแกมเมอร์หรือ ครับ วิธีการทำเนี่ยมันผมเชื่อว่าทุกคนก็ติดตามข้อมูลกันมาอยู่แล้วถูกต้องไหม ครับ คำถามก็คือว่าแล้วทำไมไม่ทำอย่างนี้ แล้วผมเชื่อว่าสิ่งที่อาจารย์เจตพูดท่านพลเอกรังสีพูดเนี่ยคนที่อยู่ข้าง ๆ ตัวท่านนายกรัฐมนตรี มีแต่คนระดับท็อปเก่งๆ ครับ ทั้งนั้น มันไม่ใช่เป็นอะไรที่แบบโอ้โหมีแค่อาจารย์เจตหรือพลเอกรังสีพูดได้เท่านั้นแล้วคิดได้ ครับ เท่านั้น คือผมว่าคิดได้ทั้งหมดอะแต่คำถามก็คือว่าแล้วทำไมมันไม่เกิดเป็นรูปธรรมที่เราคิดว่ามันควรจะเป็น ครับ หรือว่าทางรัฐบาลมองว่านี่ไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องวิธีการที่ถูกต้องต้องเป็นแบบนี้นะ หรือเปล่าผมไม่รู้นะฮะอันนี้ให้ความเป็นธรรมกับท่านนะฮะ คุณทีมแบบนี้ ฮะ โครงการไอ้เรื่องสแกมเมอร์เนี่ยคุณอย่าลืมผลประโยชน์มันใหญ่มาก แล้วถ้าเทียบแล้วเนี่ยมันเป็นการหาเงินได้ดีกว่าขายยาเสพติดด้วยซ้ำไป ครับ เพราะมันง่ายมันเร็วแล้วเงินก้อนใหญ่ ครับ แล้วคุณทีมคิดว่า อืม ไอ้คนที่มันร่วมมืออันเนี้ย อืม คุณว่าเป็นคนธรรมดา ผมไม่เชื่ออ ม แล้วผมเชื่อว่านายกหนูเนี่ย เจอต่อไหมอ้าวมันทำ เจอต่อแน่นอน เห็นชื่อก็สะอึกอ่ะ ครับ เขาถึงอึกอักเอานี่นะ ถ้าผมเป็นฮุนเซนนะ ครับ ผมดูภาษากายของนายกเราเมื่อกี้นี่นะ นายกไม่มีความมั่นใจเลย ครับ พูดตะกุกตะกักตะกุกตะกัก ใช่ สอดคล้องกับที่อาจารย์ ครับ เจต ถูกไม่มีความอันนี้เขาเรียกว่า body language อ่ะ ใช่ภาษากาย body ครับ language อันเนี้ยชัดเจนเลยดูเนี่ยอึกอักอึกอักอึกอักพูดผิดพูดถูกเห็นไหมฮะความจริงถ้านายกเรามั่นใจนะ ต้องบอกเลยหนึ่งผมได้สั่งการแบบนี้แบบนี้ อืม นะแล้วเราก็จะเริ่มไปบัตรการอายัดแบบนี้แบบนี้ เครือข่ายเราผมส่งให้สมชไปจัดการแล้วให้ผบตรเนี่ยเตรียมกำลังเข้าไปจับกลุ่มทลายปปงเตรียมยึดทรัพย์ อืม ใช่ ถ้าเกิดมั่นใจต้องพูดแบบนี้ ครับ เป็นขั้นตอน คุณทิมอย่างนี้นะ อาจารย์เจตคิดยังไงฮะ ถ้า ว่าเจอต่อไหมท่านนายกเจอต่อไหมเอางี้เอาประเด็นแรกก่อนเจอต่อ เจอต่อใช่ ถ้าคิดอย่างที่ท่านพลเอกรังสีพูดนะครับ และจริงๆเนี่ยท่านพลเอกรังสีก็เผื่อไว้ให้ ว่าตอนที่ยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี โดยเฉพาะยิ่งยังไม่เกิดสถานการณ์ที่มันลุกลามบานปลาย เข้าใต้เข้าลึกงวดเข้ามาจนกระทั่งถึงตอนที่มันเข้มข้นมากแล้วเนี่ยนะครับอาจจะไม่พบหรอกว่าแรงกดดันมันสูงขนาดไหน เอาล่ะเผื่อใจไว้สำหรับสิ่งที่ยังไม่เห็น แต่ว่าเมื่อเผชิญแล้วต้องพร้อมที่จะฝ่าฟัน สิ่งที่ผมคิดว่าถ้าพวกเราเอาแบบให้ความเป็นธรรมอะนะ พากันไปดูภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ Beekeeper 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 คือเรื่อง Beekeeper เนี่ยเล่าเรื่องยาวให้สั้น คนที่เป็นต้นตอหลักของ Scammer และ Call Center ในเรื่องนั้นนะคือลูกชายของประธานาธิบดี โดยประธานาธิบดีก็ไม่รู้เลยว่าลูกชายชักใยอยู่เบื้องหลัง โดยที่ชักใยและประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะต้องบอกงี้เพราะเป็นหนังฮอลลีวูดประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเลย แต่บังเอิญว่ามันเป็นหนังและอิตา Beekeeper เนี่ยไอ้คำว่า Beekeeper มันเป็นเครือข่ายที่แบบสุดเจ๋งคนที่เป็นคนต่อสู้นี่คือแบบสู้จนกระทั่งไปถึงตอนสุดท้ายไอ้ลูกชายจะฆ่าแม่ตัวเองที่เป็นประธานาธิบดีเพราะแม่ตัวเองเนี่ยยึดหลัก ว่าฉันเป็นประธานาธิบดีฉันปล่อยให้ลูกทำแบบนี้ไม่ได้หรอกฉันต้องเอาคนมาจับเธอเข้าคุก ลูกคว้าปืนจะยิงแม่ แต่สุดท้ายแน่นอนหนังคือหนังไปไม่รอด แต่ถ้าเกิดเราดูหนังดูละครแล้วย้อนมาดูความเป็นจริงนะมันมีโอกาสมากอย่างที่ท่านพลเอกรังสีบอกตอที่ว่าเนี่ยไม่รู้นะสมมุตินะตอที่ว่าอันนี้ผมไม่ได้กล่าวหาใครนะผมสมมุติเฉยๆนะอาจจะเป็นนักเลงใหญ่รัสเซียสักคนหนึ่งชื่อประเทศต่างๆ ผมสมมุติขึ้นมานะอาจจะเป็นผู้มีอำนาจทางเศรษฐกิจใหญ่หลวงมากในสหรัฐอเมริกาสักคนหนึ่งอาจจะเป็นบรรดากลุ่มที่เป็นกลุ่มนักรบในตะวันออกกลางสักกลุ่มหนึ่งแล้วบรรดาเหล่านี้สนที่กำลังกันทำผ่านหลายประเทศบังเอิญว่ามาข้างบ้านไทยเราก็มีอยู่ในกัมพูชาด้วย เนื่องจากว่าเขาสามารถที่จะผสานผลประโยชน์กับฮุนเซนได้คุณทักษิณชินวัตรอาจจะรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีก็ได้ พอตอนทะเลาะกันกับคุณฮุนเซนเนี่ยก็เลยยังกริ่งเกรงอยู่ไงแล้วจำได้ไหมคุณทินที่คนเขาบอกกันว่าเหตุที่คุณทักษิณไม่หนีอย่างหนึ่งเพราะอะไร เพราะไปผิดสัญญากับคนเหล่านี้ไว้ติดคุกยังดีกว่าตายหรือกลับมาเมืองไทยถ้าคิดว่าคุกมันอันตรายก็อันตรายน้อยกว่าที่อยู่นอกประเทศมันอาจจะมีเรื่องนี้ แต่ฉันใดก็ฉันนั้นเถอะ
นี่คือเรื่องสมมุตินะนี่ ครับ เรื่องสมมุตินะ คุณทินจำได้ไหมผมเคยพูดในรายการนี้นะครับ ว่าต่อให้เป็นรัสเซียต่อให้เป็นอเมริกาต่อให้เป็นจีนก็แล้วแต่นะ ถ้าเขาจะมาข่มเหงคะเนงร้ายประเทศไทย เราต้องเป็นชาวบ้านบางระจันมีคนกลุ่มหนึ่งว่าผมอย่างงู้นอย่างนี้ คลั่งชาติบ้าลบอะไรอย่างงี้ บางคนทำหน้าทำตามึงบ้าหรือเปล่าใช่ไหมท่านอาจจะไม่ได้ดูถูกผมนะท่านดูถูกชาวบ้านบางระจันด้วยนะพูดจาแบบนั้นอ่ะเพราะบรรพบุรุษบรรพชนไทยเราได้แสดงให้เห็นแล้วว่ามันทำได้ถูกรุกรานแค่ไหนสู้ก็สู้ตายดิแล้วท่านคิดว่าจีนอเมริกาเนี่ยจะไม่ทำเรื่องนี้เหรอแล้วจะไปเจรจาลงนามสันติภาพถ้านายกรัฐมนตรีไทยคุณอนุทินแข็งจริงนะอเมริกาก็อเมริกาดิยิ่งถ้าเกิดต่อรองแบบนี้นะโอเคบอกสิโดนัลด์ทรัมป์โอเคถ้าเกิดอยู่กดดันอะไรอย่างนี้นะ tomorrow I sign agreement with Xi Jinping อุ้ยอย่างนั้นเลย อ้าวมึงกดดันกูทำ ไป ไม กับ อ่ะ ท่านประธานาธิบดีจีนเลยท่านสีจิ้นผิง แล้วถามสิว่า how long Donald Trump stay Donald Trump มึงอยู่ได้กี่ปีสีจิ้นผิงอยู่ได้กี่ปีวันไหนก็แล้วแต่ Donald Trump ลงเนี่ยแล้วประธานาธิบดีคนอื่นขึ้นมาแล้วไม่เป็นแบบมึงเนี่ยเอาไหมล่ะ อันนี้ไม่ได้สุดโต่งใช่ไหมอาจารย์เจต ไม่สุดโต่ง แต่ถ้าไม่จำเป็นต้องแสดงขนาดนี้ ก็แค่บอก4ข้อที่ท่านพลเอกรังสี เอาของคุณอนุทินนั่นแหละมาพูดถูกไหมก็คุณอนุทินพูดเองว่าถ้าไม่ได้4อย่างนั้นเนี่ย จะไม่เซ็น ไม่เซ็นก็ต้องยืนยันอย่างนั้นหนักแน่น แต่เจอต่อแน่นอน เจอตอนเนี่ยเจอแน่นอน คิดว่าจะเจอต่อโอ้ถ้ามัน ไม่ได้คิดว่าจะเจอต่อ เจอ ไม่ได้คิดว่าจะเจอต่อขนาดนี้ ไม่ได้คิดหมายถึงตัวท่านนายก คือเข้าใจว่ามี เอา ต่อ งี้ แต่ไม่ได้คิดว่าจะเจอจอขนาดนี้ คุณทิมรีเพย์ดูให้ประชาชนดูได้เลยว่านายกพูดอึกอะอึกอะ ใช่ คือไม่เหมือนนายกอ่ะเพราะว่านายกนี่มีอำนาจสูงสุดนะ แต่แสดงว่ามันแล้วผลประโยชน์ขนาดนี้ ผมเชื่อว่าอิทธิพลมันต้องใหญ่มาก ครับ มันเป็นแสนล้านอ่ะจนอเมริกาต้องลงมาเล่นเองอ่ะอันนี้นี่อเมริกาใช้กฎหมายของตัวเองจัดการเลยนะตัวเนี้ยฟรีซตัวเนี้ยแสดงว่ามันใหญ่มาก แล้วคุณคิดดูดิมันสามารถที่จะฆ่าทิ้งแล้วโยนริมถนนได้ ใช่ คิดดูว่าแก๊งนี้มันโหดร้ายแค่ไหนนะเพราะนั้นนายกเราเนี่ยผมเชื่อว่าโดน2เรื่องเนี่ยก็หัวจะแตกแล้ว จริง หนึ่งเรื่องต้องไปเซ็น26นี้แล้วไม่รู้จะโดนบีบหรือเปล่า เรื่องเปิดด่านด้วยหรือเปล่าบวกไปด้วยหรือเปล่าสองเนี่ยพอสืบสวนกลนายโอ้โหมึงแผงใหญ่เลยในหว่ารอบนี้ใช่ไหม คิดว่าเป็นอย่างนั้น อ้าวไม่แล้วคุณนุทินคุณต้องเข้าใจพื้นเพแกเป็นลูกพ่อค้าคุณอย่าลืมนะ แกไม่ได้ว่ามาเคยอยู่ความมั่นคงมาเก่าใช่ไหมฮะแกเป็นนี่แกก็ช็อกแล้วแกเป็นนักการเมืองเดินหาเสียงแล้วก็ได้มาเป็นรัฐมนตรีแล้วปกติก็ทำงานอยู่สาธารณสุขอ่ะนี่มาเจอโอ้โหถูกไหมฮะนี่ไงดูอาการเนี่ยแกไม่มั่นใจแล้วแกเครียด แกจะคิดแล้วว่ากูไม่น่ามาเป็นเลยนายก คือมันเกิดคำถามเหมือนกันนะ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ก็อาจจะถามเหมือนกันนะว่าแล้วมันมีเส้นทางการเงินไม่ใช่เหรอในประเทศไทยที่มันอาจจะลิงก์กลับไปที่กัมพูชา แล้วเส้นทางการเงินได้มีการอายัดมีการยึดมาเพื่อที่จะ ไม่ ตรวจสอบแล้วหรือยัง คุณทีมเข้าใจว่า ตอนเนี้ยมันวัดใจคุณอนุทินแล้ว ว่าคุณอนุทินจะกล้าฟาดพวกนี้หรือเปล่า เพราะมันต้องมีผลไอ้ after shock อยู่แล้ว เพราะไอ้คนพวกนี้มันก็ไม่ธรรมดา ถ้ามันไม่เร็วจริงมันจะมาร่วมมือกันหลอกคนทั้งโลก เอาคนไปค้ามนุษย์กักขัง ทุบทำลายแล้วสุดท้ายก็ฆ่าทิ้งอ่ะ อันนั้นจริง คนพวกนี้มันไม่ใช่มนุษย์นะอำมหิต ครับ คุณทินคิดง่ายๆอย่างนี้ ที่ท่านพลเอกรังสีเปิดประเด็นขึ้นมาว่ามันใหญ่เนี่ยนะครับ ไม่ต้องคิดแต่แค่สแกมเมอร์สิ่งผิดกฎหมายทั้งหลายในโลกนี้นะล้วนทำโดยคนที่มีจิตไม่ปกติ ถูก เหมือนคนอื่นทั่วไป ที่ไม่ปกติสำคัญยิ่งท่านพลเอกรังสีพูดแล้ว มีความเหี้ยม มีความโหด มีความอำมหิตผิดมนุษย์มนาที่เป็นกัน แล้วบรรดาสิ่งผิดกฎหมายทั้งหลายสมมติค้ายาเสพติด คนมันต้องประสาทแข็งมากพอควร ยืนมองคนเสพยา ใช่ ปล่อยให้คนตายลงไปต่อหน้าทำลายชีวิตเยาวชนทำลายอนาคตของผู้คนทั้งหลายยังทำได้ ค้าอาวุธเถื่อนให้คนเอาไปไล่ฆ่ากัน ค้ามนุษย์ข่มเหงคะเนงร้ายมนุษย์ ทุบตีตบทำร้ายเขาบังคับให้มีเพศสัมพันธ์กับใครก็แล้วแต่ หรือไม่ก็เอาคนลงเป็นทาสรวมถึงหลอกลวงคนให้ป่นปี้ เขาจะถูกบีทาแค่ไหนทรัพย์สินเขาจะเสียหายอย่างไรไม่สนใจทำสแกมเมอร์เข้าไปล้วงเข้าไปดึง เข้าไปนำพาสิ่งที่ไม่ควรของเขาออกมาตีแผ่ข่มขู่เขารีดเอาเงินเขา
มันคือ สิ่งเหล่านี้ ซึ่ ทั้งหมด นเป็นสิ่งที่โดนทำอยู่ คน ที่เขา ชั่วช้าสามานเท่านั้นที่จะทำได้ แล้วคนชั่วช้าสามานเนี่ยมันไม่สนใจได้เงินคือได้เงิน ไม่ได้เงินได้ชีวิตกูก็เอา ไม่ได้ชีวิตกูได้ขนมสักนิดสักหน่อยก็เอาคุณทินไม่ใช่แต่แค่นั้นนะแม้กระทั่งขโมยขโจรในบ้านเมืองเราเนี่ยจะขโมยขนมกันบางทีเนี่ยพอขโมยขนมเสร็จคนเจ้าของร้านเขาตามมามันซวกเขาเลย อยากได้โทรศัพท์สักเครื่องนึงมันปาดคอเขาเลยทะเลาะกันนิดเดียวขับรถผ่านหน้ากันลงมายิงกันเนี่ยคนพวกนี้พอมันไปกลายเป็นคนรวมกัน และเป็นการก่อร่างสร้างสแกมเมอร์ขึ้นมาทำสิ่งผิดกฎหมายทำสิ่งเทาสิ่งดำทั้งหลายเนี่ยนะความชั่วช้าสามานประดามีเนี่ยแน่นอนแล้วถ้าเกิดมันประกอบกับเงินอันมหาศาลทรัพยากรอันยิ่งใหญ่ ผู้คนที่เลวทรามทั้งสิ้นมารวมกันเนี่ยมันกลายเป็นแก๊งสามานขนาดใหญ่ของโลกเพราะฉะนั้นผมเชื่ออย่างที่พลเอกรังสีท่านบอกคุณอนุทินเจอตอแบบตายแล้วถ้าเกิดคิดง่ายๆนะสมมุตินะเกิดพวกมันควานหาเรา แล้วก็รู้ด้วยว่าอยู่ที่ไหนเนี่ยขับเครื่องบินส่วนตัวจะเกิดอะไรขึ้นไหมคนพวกนี้ผมเข้าใจนะภาวะความหวาดกลัวที่มีในจิตใจ แต่เมื่อเป็นผู้นำประเทศเนี่ยนะครับมันก็เหมือนเป็นแม่ทัพที่ได้รับพระบรมราชโองการให้ไปต่อสู้ศึกสู้ได้ก็ต้องสู้ศึกสู้ไม่ได้ก็ต้องสู้ค่ะทำยังไงล่ะ ศึกในหน้าที่นี้คุณผู้ชมครับไม่ได้จะออกบอกให้ท่านนายกอนุทิน ไม่ ไป ใช่ ถือปืนไปยิงเขา ถูกต้อง ไม่ใช่ศึกเงี้ยนะ ใช่ คำว่า ครับ ศึกเนี่ยมันมีหลายรูปแบบ ใช่ครับ หนึ่งในรูปแบบก็คือเรากำลังสู้กับภัย ใช่ ภัยคุกคามทางไซเบอร์นะตอน ครับ นี้ซึ่งผมขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่านี่เป็นเรื่องใหญ่จริงๆนะฮะถ้าคุณไปถามถ้าคุณผู้ชมที่ชมพิมพ์อยู่แล้วบอกอาจารย์เจแม่งเลอะเทอะพลเอกรังสีแม่งรุนแรงนู่นนี่นั่นเวอร์เละไปหมดเล่าเวอร์เกินเล่าคิดนู่นคิดมโนไปนู่นเอาหลักฐานมาไม่เป็นไรท่านมีสิทธิ์ที่จะพิมพ์อย่างนั้นแต่ผมขอถามกลับว่าเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศไทยอ่ะที่โดนกันอ่ะที่ร้องแค่มาในถกไม่เถียงในเพจในร้องทุกข์ของเราเนี่ยเป็นหมื่นเคสเนี่ยอันนี้ไม่จริงใช่ไหมเขาไม่ได้ถูกหลอกใช่ไหมเขาถูกหลอกนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับมานั่งร้องไห้อยู่หน้าสตูบางคนนี่คือต้องคือติดเราด้วยความเคารพมันเยอะจริงๆเราไม่รู้จะแก้ยังไง ครับ นะครับซึ่งเรารู้คำตอบอยู่แล้วคือว่าคุณไม่ได้เงินคืน คือแบบนี้ด้วยผมจะบอกให้คุณทีม ได้เงินคืนอ่า วันนี้นายกอนุทินอยู่ที่แจ้ง ไอ้พวกบ้าเนี่ยอยู่ที่รับนะเพราะไงคุณก็รู้ไม่หมดหรอกว่ามันเครือข่ายมันมีใครบ้าง แต่วันนี้เนี่ยคุณอนุทินต้องถือหลักอยู่อย่างเดียวคุณรู้ป่ะ คือ สู้กับคนพวกเนี้ยหมัดต่อหมัดคือหนึ่งถ้าคุณไม่กลัว คือคุณอนุทินต้องกล้าพูดที่กระจกกับตัวเองอะไอ้เหี้ยตายเป็นตายอะแต่ว่าวันนี้กูจะเอาพวกมึงให้ลาบคาบอะเพราะคุณอนุทินก็มีหมัดเด็ด มีโอ้โหคนช่วยเหลือเยอะแยะไปหมดในประเทศ เรามีองค์กรทั้งหมดที่จะตอบโต้พวกนี้ได้ เนี่ย ใช่ มันถ้ายิ่งปล่อยอย่างนี้ไปเรื่อยๆนับวันครับ มันก็จะเกิดคำถามขึ้นว่าแล้วทำไมไม่ทำแล้วทำไมไม่จัดการสักทีทั้งนั้น ใช่ ที่เราสามารถที่จะมีวิธีการในการทำต้อง แล้วแบบนี้นะคุณทีมคิดแค่นี้นะถ้านายกอนุทินไม่กล้าทำแล้วอย่างผมกับคุณอนุทินผมกับคุณทิมอะมีอะไรอะ เราก็มีแค่ตัวนะแต่คุณอนุทิน ปาก มีกฎหมายมีใช่ไหมมีอำนาจในการสั่งการอะถูกไหมครับ วันนี้มันเล่นกับพวกนี้ต้องหมัดต่อหมัดอย่างเดียว ผมคิดอย่างนี้นะคุณทินเอาละสมมติท่านบอกว่าพวกเราไปลุกลามบานปลายไปไกลละดึงกลับมาในบ้านเรานะ เอาภาวะสถานการณ์ทางการเมืองทุกวันนี้นะ เอาละทางฝั่งพรรคประชาชนคุณรังสิมันต์โรมก็พูดทุกคนทางพรรคประชาชนก็สนับสนุนว่าเฮ้ยทำไมไม่ทำอะไรกันถูกไหมอย่างที่ผมเสนอไปละตั้งคุณรังสิมันต์โรมเป็นหัวหน้าเป็นประธานคณะชุดนี้นะดำเนินการจะมีอำนาจยังไง จะทำหน้าที่ในลักษณะไหนว่า กันไป แล้วคุณก็ไปถามว่าพรรคเพื่อไทยตอนนั้นคุณทำอะไรกันอยู่ มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีเพิ่งเกิดนะ อย่าพูดเอาแต่ได้ว่าเอ้ยทำไมอนุทินไม่ทำอะไรเลยเห็นไหมล่ะ พอได้ตำแหน่งไปก็ไม่เห็นทำอะไรได้ แล้วตอนที่คุณมีตำแหน่งอยู่ทำไมไม่ทำอะไร เพื่ออะไรรู้ไหมทำให้มันเป็นวาระแห่งชาติจริง ๆ ทุกคนจะต้องถูกลากเข้ามาในสมการนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคการเมืองที่ถือเป็นตัวแทนของประชาชน และเมื่อภาคการเมืองเดินนะ ผ่านสภากำลังทั้งหลาย เช่น ผ่านมหาดไทยคุณต้องปูพรมทั่วประเทศนี้ เพื่อที่จะไปหาสิครับว่ามีใครไปซุกไปซ่อนอยู่ที่ไหน มีใครเป็นเครือข่ายสแกมเมอร์อยู่ที่ใดตำรวจทุกนายทุกนางสาวต้องช่วยกันถูกไหมอันนี้มันผ่านกับทางทั้งสภาทำได้นะ แล้วเราเป็นประเทศระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขระบบรัฐสภาถูกไหมถ้ารัฐสภาหน่อมแนมทำอะไรพวกนี้ไม่ได้ แล้วจะไปหาใครล่ะ ท่านอ้างสิทธิ์เป็นตัวแทนประชาชนไม่เฉลยก็ทำหน้าที่ด้วยสิ ไอ้นี่ไม่ใช่เลื่อนลอยเลยนะ แล้วมันกลายเป็นการสนธิกำลังของทุกท่านเป็นวาระแห่งชาติอย่างแท้จริง แล้วผมก็ถึงอย่างเงี้ยก็คุณรังสิมันต์โรมพูดเยอะใช่ไหมก็ตั้งคุณรังสิมันต์โรมแล้วก็เอาคนของพรรคเพื่อไทยที่ว่าแน่ๆที่ว่าเคยบอกว่าตอนนั้นจะทำแบบนี้แต่ไม่ทันได้ทำก็ตั้งมาด้วยสิแล้วก็รวมกันว่าอันเนี้ยมันเป็นการรวมกันหรือรวมกัน Avenger เฉพาะกิจก็ได้ Avenger ถูกไหม Avengers
ในการ ผมจะสนับส แก้ นุน แค้ เลย นอะไร นะ อเวนเจอร์ในการแก้แค้นอะไรแก้แค้นในพวกที่มันทำร้ายทำลายบ้านเมืองเรา มันจะทำให้เห็นว่าอะไรรู้ไหมผู้นำนั้นสำคัญแล้วใครเป็นผู้นำตอนนี้คุณอนุทินถูกไหม ถูกครับ ใครเขาไม่ไปเทคะแนนให้คนอื่นหรอกเพราะว่าคุณเป็นคนที่กล้าทำแบบนี้ ถูกต้อง แล้วคุณเป็นคนที่สลายขั้วเพื่ออะไร เพื่อทำวาระแห่งชาติให้มันเดินหน้าได้ มันคือเรื่องมันวาระแห่งชาติจริง ๆ นะ อ้าวก็คุณก็ทำเป็นวาระแห่งชาติ ปีนึตอนแรกที่เรามีตัวเลขออกมามันคือปีละประมาณสัก4-5 หมื่นล้าน แล้วพอหลังๆมามันไม่ใช่แค่นั้นนะมันบวกขึ้นไปมันเป็นแสนล้าน เป็นแสนล้านแล้วก็คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงเนี่ยที่มานั่งร้องไห้คุณปู่เนี่ยที่หมดเนื้อหมดตัวบางคนนี่คือฆ่าตัวตายไปแล้ว เอานี่คุณเทม มันคือมาจากพวกนี้หมด รายงานเนี่ย GDP เขมรเนี่ย1 ล้านล้านเนี่ยเขายืนยันว่าไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันได้เงินจากไอ้สแกมเมอร์เนี่ย6 แสนล้านเนี่ยคิดดูแล้วไอ้เฉินจือจะได้เท่าไหร่เครือข่ายนี้เหลือจะได้เท่าไหร่ ใช่ครับคุณทินต้องเรียนอย่างนี้ว่ามันไม่ใช่เม็ดเงินน้อยๆเพียงแค่แสนล้านนะครับ ถูก แล้วเวลาเงินไหลแต่ละที คุณทิน 10,000 ท่านที่ได้แจ้งเข้ามาในรายการนะ เกิน คุณลองไปคำนวณ เกิน ถูกไหม เกิน คุณลองไปคำนวณความเสียหายนะครับ แล้วอย่าลืมนะว่าความเสียหายที่โดยทั่วไปมีคนแจ้งกันมันคือเม็ดเงิน ทรัพยากรที่เสียไปอีก เช่น เสียบ้าน เสียที่ดินนะครับ รวมถึงอิสรภาพที่เสียไปจะคำนวณเป็นเงินเท่าไหร่ รวมถึงการรีดนาทาเรนท์ที่ถูกบังคับให้ใช้แรงงาน ถูกบังคับให้ขายตัว แล้วท้ายที่สุดไม่ได้เงิน บรรดาเงินเหล่านั้นสมมุตินะมีใครสักคนมานอนกับคนคนหนึ่งแล้วคิด 10,000 คนคนนั้นไม่ได้เลยแปลว่า 10,000 ไปเข้ากระเป๋าไอ้พวกคนที่มันหลอกลวงคนเหล่านี้ไป อย่าไปคิดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์ไม่เกี่ยวข้องกับ call center นะมันคือการหลอกผ่านสิ่งเหล่านี้ทั้งสิ้น ถูกครับ เพื่อให้ไปทำอย่างอื่น มันเป็นต้นทานนะมันไม่ได้แปลว่าเวลาเราพูดเรื่องสแกมเมอร์แล้วหมายความว่าเป็นแค่ใช้บรรดาโลกไซเบอร์มาหลอกลวงอะไรไม่ใช่ มัน แค่ กระ นั้น ทบ นะ กันหมดอ่ะมันโยงกันหมด call center ไม่ได้แปลว่าโทรมาแล้วก็แค่ให้คุณทินส่งเงินมาให้ผมหน่อยไม่ใช่แค่นั้นนะมันมีเรื่องอื่นลึกมากไปกว่านั้นอีก และท่านทั้งหลายที่บอกว่าพวกนี้จินตนาการเนี่ย บอกอาจารย์เลอะเทอะอาจารย์เจตเลอะเทอะเยอะเทอะไปยาแล้ว ท่านเชื่อไหมครับว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยนะความจริงเลอะเทอะกว่านี้อีกแปดเปื้อนกว่านี้อีกถ้าท่านคิดว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นเป็นเลือดนิดๆหน่อยๆเลอะเทอะแล้วเนี่ยเลือดในความเป็นจริงนั้นนองมากกว่านั้นอีก ท่านไม่เคยพบไม่เคยเห็น ท่านไม่เคยก้าวไปในโลกตะวันออกกลางเวลาเขารบกันเป็นยังไง ครับ ท่านไม่เคยเข้าไปในส่วนลึกของกัมพูชาที่เวลาเขายิงกันจริงๆไม่เคยเข้าไปในเมียนมาที่เวลาชนแต่ละกลุ่มเขารบกันเป็นยังไงเนี่ยท่านไม่เคยเห็นสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นท่านต้องเผื่อใจด้วยว่าสิ่งที่ท่านไม่เห็นเป็นอย่างไร ก็จริงนะฮะอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมผมขอไปอีกประเด็นหนึ่งแล้วกันนะสั้นๆจากประเด็นสแกมเมอร์นะครับมีชื่อของหลายๆคนถูกชื่อของคนไทยหลายๆคนนะครับถูกพูดถึง ครับ ต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านหนึ่งในท่านนั้นก็คือคุณธรรมนัสซึ่งวันนี้นะฮะคุณธรรมนัสเองก็ได้ออกมาชี้แจงในเรื่องดังกล่าว ครับ แล้วนะครับให้ความเป็นธรรมกับท่านนะฮะไปฟังเสียงหน่อยนะฮะว่าท่านพูดว่าอะไรเชิญครับ ตอนก่อนขึ้นเข้าสู่ตำแหน่งทางการเมืองนะครับ ตอนชี้แจงบัญชีทรัพย์สินก็มีพี่น้องสื่อสำนักพยายามโจมตีว่าร่ำรวยนะครับ มีบริษัทมากกว่า 20 กว่าบริษัทในการทำมาหากินนะครับ ซึ่งก็เราก็ตอนนั้นก็เป็นนักการเมืองแบบสมัครเล่นก็การชี้แจงบัญชีทรัพย์สินก็มีปัญหาบ้าง ก็ต้องขอกลับเรียนพี่น้องว่าผมทำธุรกิจมาก่อนเป็นนักการเมืองพูดภาษาชาวบ้านคือผมมีตังค์ก่อนเล่นการเมืองนะครับสิ่งที่ธรรมนัสไม่เคยทำคือการทำมาหากินบนความทุกข์ลำบากของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดในรัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ยในฐานะที่เราเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นฝ่ายตรวจสอบเนี่ยผมก็ให้ข้อมูลกับทางผู้จัดการตำรวจไซเบอร์ท่านเก่าและรองผู้จัดการนะครับท่านวิวัฒน์ได้ให้ข้อมูลจนเป็นที่มาที่ไปของการออกหมายจับหมายค้นนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์อันนี้ต้องเคลียร์กันว่าอาชีพอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นอาชีพที่มันเป็นพยายามจะหรือพี่น้องนักการเมืองหลายท่านพยายามบอกว่ามนุษย์สีเทาเนี่ยผมไม่เคยประกอบอาชีพในเรื่องสีเทานะครับมันก็มีแต่เรื่องเก่าๆที่ผมได้ผ่านกระบวนการยุติธรรมมาหมดแล้วอันนี้เราในฐานะที่เข้าสู่เวทีการเมืองเราต้องยอมรับความเป็นจริงตรงนี้ดังนั้นอะไรก็ตามที่คุณกล่าวหาพาดพิงอะไรก็ตามเนี่ยนะครับอันไหนที่มันบินเบ๋แล้วเราไม่ได้ทำความผิดเราไม่ใช้วิธีปิดปากนะครับเราต้องฟ้องให้เกิดความกระจ่างว่าเราไม่ใช่นะครับ นี่นะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ครับ คุณร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็
พูดถึงกรณีที่สื่อก็ไปถามแล้วว่าท่านก็ถูกเนื่องจากมีชื่อของท่านน่ะลอยมาเกี่ยวกับเรื่องของมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่ากับสแกมเมอร์ต่างๆท่านก็อธิบายแบบนี้นะครับก็คุณผู้ชมรับฟังไงก็แสดงความคิดเห็นได้ไม่มีปัญหานะครับอันนี้ก็ให้ความเป็นธรรมกับท่านนะฮะแต่ในเวลาเดียวกันมีอีกชื่อหนึ่งสิฮะท่านพลเอกรังสีกับอาจารย์เจตคุณวรพักษ์ธัญญาวงศ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังซึ่งตอนแรกนะฮะมีข่าวออกมาบอกว่าทางฝั่งของกระทรวงการคลังนะมีการแต่งตั้งท่านนะเป็นประธานคณะทำงานจัดการปัญหาสแกมเมอร์เพื่อตรวจสอบนะฮะช่องทางการเงินก็เลยเกิดคำถามมาเดี๋ยวก่อนนะชื่อคุณวรพักษ์ธัญญาวงศ์เนี่ยก็เหมือนไปถูกเชื่อมโยงหรือมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับพวก โครงข่ายสแกมเมอร์หรือเปล่าทำไมถึงมาตั้งท่านเอางี้ท่านอนุทินชาญวีรกูลออกมาให้สัมภาษณ์ว่าในประเด็นนี้ตกลงข้อเท็จจริงเป็นยังไงมีการตั้งท่านวรพักษ์หรือไม่อย่างไรเดี๋ยวมาฟังท่านอนุทินพูดกันนะว่าความเป็นจริงคืออะไรนะครับแต่พอท่านพูดแล้วท่านก็บอกนะสื่อช่วยกระจายข่าวด้วยนะสื่อช่วยกระจายข่าวด้วยนะว่าท่านอนุทินพูดแบบนี้อนุทินพูดแบบนี้ช่วยกระจายข่าวนะพร้อมไหมทีมงานจัดมา หลายประเทศเนี่ยเขาตรวจสอบเรื่องเส้นเงินของบินสกุปตองของเราเองในไทยนี่ก็มี ครับเราก็ตรวจสอบครับมีเบาะแสตรงไหนเข้ามาก็ตรวจสอบวันนี้ทางท่านทูตอเมริกาก็มาพบแล้วก็มาหารือเรื่องความร่วมมือในการไล่ตรวจจับพวกสแกมเมอร์นะครับซึ่งท่านทูตก็บอกว่าเดี๋ยวพอกลับจากเอเปกเนี่ยก็จะมีสเปเชียลิสต์นะครับมาแสวงหาความร่วมมือในการป้องกันเรื่องพวกนี้ด้วยกันท่านนายกครับมีการพูดคุยกับท่านวรพักษ์ในการที่มีชื่อผมได้ให้ท่านทำเรื่องชี้แจงมาว่าพอมันมีข่าวแบบนี้ซึ่งท่านก็บอกว่าท่านก็จะชี้แจงใน Facebook ของท่านแล้วท่านก็จะชี้แจงสื่อมวลชนแถลงข่าวนะแล้วผมก็บอกไหนๆทำอย่างนี้ก็ทำเรื่องชี้แจงให้นายกรัฐมนตรีได้รับทราบด้วยเป็นลายลักษณ์อักษรท่านนายกไม่กังวลนะครับเพราะว่าคนในครม.หลายคนก็ถูกไปเชื่อมโยงขนาดนั้นเขาถึงเรื่องเดียวกับรัฐบาลด้วยถ้าคนไหนทำผิดเราก็ต้องดำเนินการตามนั้นนะครับเมื่อวานมีรายงานว่าท่านจะตั้งท่านวรพักษ์เป็นประธานไม่มีครับเนี่ยไม่มีครับช่วยเวลาบอกไม่มีช่วยรายงานข่าวว่าไม่มีด้วยนะครับไม่เคยมีไม่เคยคิดด้วยว่าจะมีฮะก็มีผมเป็นประธานแล้วก็คณะทำงานในแต่ละส่วนก็มีท่านในด้านการเงินก็ท่านเอกนิติถ้าในด้านการสืบสวนสอบสวนก็ท่านรัฐมนตรียุติธรรมท่านรุตพลนะครับส่วนที่เป็นตำรวจผมเป็นประธานเองได้รับรายงานสำหรับการประชุมในระดับเลขาธิการ GDC ที่ทางการหมายว่าไงได้รับรายงานแล้วครับแนวโน้มเป็นยังไงแนวโน้มก็คืบหน้าไปได้เรื่อยๆครับนี่คือการให้สัมภาษณ์ของท่านอนุทินนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของท่านวรพักษ์เพราะฉะนั้นถูกพาดพิงถึงก็ต้องให้โอกาสคุณวรพักษ์ในการอธิบายด้วยนะซึ่งท่านก็ชี้แจงมาใช่ไหมให้สัมภาษณ์มาเดี๋ยวฟังเสียงท่านหน่อยครับเชื่อมโยงกับสแกมเมอร์ใช่เดี๋ยวผมคงมีโอกาสได้แถลงข่าวเร็วนี้ครับเดี๋ยวจะมีแถลงข่าวในเร็วนี้ใช่ไหมครับเร็วนี้ครับให้ความเป็นธรรมนะครับท่านก็บอกเดี๋ยวจะชี้แจงใช่เดี๋ยวจะหาว่าเราแบบนึกออกป่ะเราเต้าข่าวหรือคงเรียนอย่างนี้ง่ายๆอาจารย์เอาอย่างนี้ก่อนที่จะไปที่ทั้งสองท่านนะคือนี่เป็นประเด็นที่สังคมก็ตั้งข้อสงสัยเหมือนกันว่าการที่จะตั้งบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็แล้วแต่อาจจะไม่ใช่ท่านวรพักษ์นะแต่ว่าบุคคลนั้นน่ะจะต้องมีความเขาเรียกว่าอะไรความที่ไม่มีชื่อไปแปดเปื้อนกับอะไรหรือเปล่าไม่ได้บอกว่าท่านแปดเปื้อนนะแต่ว่าเหมือนเขามีการถูกพาดพิงถึงว่าอาจจะไปเกี่ยวข้องหรือเปล่าคนต้องบอกแล้วตั้งคำถามว่าทำไมต้องเป็นท่านถึงแม้ท่านจะปฏิเสธถูกต้องไหมฮะถ้ามีสิทธิ์ปฏิเสธอยู่แล้วใช่แล้วแบบนี้มันสังคมมันจะมองว่าทางจิตวิทยาอย่างน้อยมันจะมองไงอาจารย์เจตอย่างนี้นะคือมันก็มี2ทฤษฎีนะทฤษฎีตั้งคนที่บริสุทธิ์ปราศจากมลทินมาจับคนที่สกปรกแปดเปื้อนอาจจะคิดว่าดีนะแต่ไม่แน่นะคนที่ดีไปไล่จับคนที่เลวอาจจะไม่รู้เรื่องของคนเลวเลยนะไม่รู้จะไปไล่จับยังไงนะถ้าไล่เอาแบบคนที่มันไม่ถึงขนาดแบบเลวซามแบบคนที่ไปตามจับนะแต่ก็เลวพอประมาณเนี่ยอันนี้ไม่ได้ว่าคุณวรพักษ์นะมันอาจจะตามจับกันได้ก็ได้นะคนที่รู้เรื่องสแกมเมอร์ถูกไหมหรือถ้ามีรัฐมนตรีสักท่านหนึ่งพอมีความรู้เรื่องยาเสพติดอันนี้ยกตัวอย่างสมมุตินะตั้งท่านนั้นน่ะไปดูซิว่าเขา
ค้ายากันแบบไหน เขาทำกันยังไงเนื่องจากท่านมีความรู้ ท่านอาจจะเคยมีปฏิสัมพันธ์กับบรรดาคนที่เกี่ยวข้องกับการค้ายานะหรือไปพัวพันเองจริงเท็จไม่รู้นะท่านอาจจะรู้สายสนกลในมากกว่าก็ได้นี่อาจจะเป็นอีกทฤษฎีหนึ่งนะโอเคนี่พูดถึงทฤษฎีต่างๆ ถูกต้องเพราะฉะนั้นไม่แน่หรอกว่าถ้าสมมุติว่าคุณวรพักษ์ไปเกี่ยวข้องจริงนี่ไม่ได้ว่าท่านเกี่ยวข้องนะจะเป็นคนที่ไม่เหมาะสมแต่ถ้าคนที่ผมเสนอไปแล้วพูดครั้งนี้ครั้งที่3ก็คือคุณริงส์รังสิมันต์โรมนะก็ว่าไปถูกไหมอันที่2นะคุณทินต้องคิดอย่างนี้ครับว่าในบรรดาการทำงานทั้งหลายพวกนี้เนี่ยณวันนี้มันมีนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นักการเมืองจำนวนมากในบ้านเมืองเราทุกวันนี้มีเงินการจะบอกว่านักการเมืองเนี่ยมีเงินมาก่อนมาเป็นนักการเมืองไม่ได้มาสร้างเงินจากการเป็นนักการเมืองมีเงินแล้วไม่เอาเนี่ยทุกคนรู้ไม่เป็นความจริงไม่ได้ว่าคุณธรรมนัสนะแต่ทุกคนรู้ไม่เป็นความจริงเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ไม่ต้องมาพูดอันสุดท้ายก็คือว่าวิธีปิดปากเนี่ยนะครับมันไม่ได้แปลว่าการฟ้องไม่ได้เป็นการปิดปากแล้วก็ไม่ได้บอกเลยนะว่าคุณธรรมนัสจะฟ้องหรือฟ้องไปแล้วเป็นการปิดปากแต่วิธีการฟ้องอย่างหนึ่งที่เขามาเป็นคำว่าปิดปากหรือตบปากเนี่ยเขาเรียกว่า SLAPP นะ SLAPP เนี่ยมันคือ strategic lawsuit against people's participation ก็คือว่าเป็นการฟ้องแบบเป็นยุทธศาสตร์ในการที่จะปิดกั้นการมีส่วนร่วมของประชาชนนั่นแหละที่เขาเรียกว่าปิดปากแล้วบางทีเนี่ยนะครับสมมุตินะเหตุเกิดอย่างเนี้ยสมมติพวกเราพูดกันตรงนี้นะแล้วมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาเหตุเกิดที่กรุงเทพนี่การที่ไปฟ้องนู้นใต้สุดใต้เลยเหนือสุดเหนือเลยเนี่ยอันนี้มันก็น่าสงสัยนะว่าทำไมถึงทำแบบนั้นในเมื่อถ้าผู้เสียหายอยู่ในกรุงเทพผู้ทำก็อยู่ในกรุงเทพทำไมไม่ดำเนินการในกรุงเทพแล้วให้มันแล้วเสร็จให้มันง่ายถูกไหมพวกเหล่านี้เนี่ยพอมาประมวลรวมแล้วให้ความเป็นธรรมกับทุกคนก็จริงนะแต่ไม่มีมูลฝอยสุนัขก็ไม่ถ่ายมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะไม่งั้นคนเขาไม่พูดกันโอเคท่านรังสีมองไงครับกับประเด็นเดียวกันเกี่ยวกับเรื่องของท่านวรพักษ์นะครับแน่นอนท่านก็ปกป้องตัวเองอยู่แล้วแหละนะว่าท่านก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นคือสถานการณ์แบบนี้นะผมมั่นใจเลยว่าเดี๋ยวมันจะมีชื่อหลุดมาอีกเรื่อยๆนะเพราะว่าฮุนเซนมันก็หลังชนฝาแล้วอะมันต้องหาแพะรับบาปกับมันด้วยท่านรังสีคิดว่ามีโอกาสที่ฮุนเซนสุดท้ายคือแบบเขามีอยู่ในมือแหละแล้วจะปล่อยของออกมาละเป็นไปได้เพราะวันนี้ฮุนเซนหมดสภาพถ้าเป็นมวยเนี่ยถูกนับ8 2 ครั้งแล้วอ่ะอีกน็อกเดียวก็จะใช่แล้วผมเป็นห่วงอีกอันหนึ่งนะผมว่าไอ้ฮุนเซนมีสิทธิ์ที่จะก่อสงครามกับเรารอบ2เพราะมันต้องการลบเรื่องราวตรงนี้ให้คนไปสนใจเรื่องการลบเพราะฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตตอนนี้เละตุ้มเป๊ะมันเป็นเจ้าพ่อสแกมเมอร์ใช่ไหมมันเป็นประเทศที่ฟอกเงินเป็นประเทศที่ค้ามนุษย์เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะเบี่ยงประเด็นแล้วมันก็จะปล่อยข่าวมาให้เราเนี่ยซัดกันเองด้วยเพราะฉะนั้นประเด็นจะเป็นคุณวรพักษ์หรือไม่ยังไงตั้งเป็นประธานอันนี้คือไม่ได้ติดในมุมไม่หรอกผมว่ามันจะมีปล่อยออกมาเรื่อยๆหลังจากนี้ติดตามดีๆเพราะวันนี้มันขมิงเกลียวแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยโอเคอ่ะได้ครับคุณผู้ชมครับอ่ะก็ประมาณนึงนะฮะไม่เราโอเคไหมเราเซฟนะขออนุญาตครับท่านรังสีครับขอบคุณฮะอาจารย์เจตฮะคุณผู้ชมครับพูดคุยกันมานานขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคลูคิเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับไมบาซินนะฮะต่อกันที่ของดีฮะนี่จากหลังจากไมบาซินของดีแล้วก็ต้องเป็นของดีชิ้นต่อไปนี่คือครับยาดมสมุนไพรตามังกรทองนะครับครับขอบคุณครับนี่คือสูตรดอกไม้หอมครับได้รับรางวัล Premium Herbal Products นะผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568จากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กนะฮะ Seagull Electric นะครับที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลยนะครับสร้างสรรค์เมนูได้อย่างเชฟมืออาชีพเหมาะอัดแรงดันไฟฟ้านะครับแบบตั้งโปรแกรมได้6ลิตรระบบดิจิทัลอัจฉริยะควบคุมอุณหภูมิและเวลาได้อย่างแม่นยำนะครับทำให้เรายกระดับมื้อธรรมดาให้เป็นมื้อพิเศษนะครับ Seagull Electric ขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อฮะ
กรดไหลย้อนต้องวันเกิดนะครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยนะครับเนื่องจากกรดไหลย้อนเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีกรดไหลย้อนต้องวันเกิดเลยนะครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนขอบคุณมากๆเลยนะครับวันเกิดนะฮะวันเกิดภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นเกิดเกิดถูกไหมถูกแล้วพี่ Compact Brake นะครับก้าวล้ำไปอีกขั้นครับกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุดนะฮะ Compact Primo Gen 2สูตรพระเบรกเกรดพรีเมียมนะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ Zero Water Absorption Technology นะครับที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกครับพร้อมแล้วที่จะทำให้ทุกเส้นทางอยู่ในคอนโทรลของคุณจัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศนะครับและ Compact Premium Service Center Compact Primo Gen 2 All in Control ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆเลยนะครับแหมเรามีสปอนเซอร์อย่างนี้รายการก็อยู่รอดนะครับไปต่อนะฮะนี่ฮะต่อนวัตกรรมใหม่ครับ BrainTech Tri-Screen ครับตัวนี้แหละฮะจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันด้วยความคมชัดระดับ Full HD นะครับและการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆเพียงเสียบสาย USB-C นะฮะก็พร้อมใช้งานได้ทันทีน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกนะครับถ้าท่านสนใจนะฮะไปที่ Facebook ของ Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ดLet's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะฮะ มี 2 ขนาดให้เลือกด้วยกัน 14 นิ้วกับ 16 นิ้วด้วยนะครับ คุณผู้ชมที่ยังไม่ได้โหวตนะฮะช่วยกันโหวตเข้ามาหน่อยได้ไหมครับ เราถามท่านนะฮะคุณคิดว่ารัฐบาลอนุทินชาญวีรกูลหรือรัฐบาลหนูนะฮะจริงใจในการแก้ไขปัญหาคอนเซนเตอร์มากน้อยเพียงใดโหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับอย่าเพิ่งเฉลยผลนะฮะเพราะตอนเนี้ยคือต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะฮะว่าด้วยท่านใดที่เพิ่งเข้ามาด้วยความที่หัวข้อก่อนหน้านี้ที่เราพลาดหัวข้อไปนะครับเราพาดหัวข้อว่าปาหีลุยปราบเบื้องหลังไทยเทาเอี่ยวสแกมเมอร์อึ้งยาแรงนายกหนูปรากฏเราก็สังเกตว่าทำไม YouTube ของเราทำไมคนดูน้อยจังเลยหลังบ้านก็พยายามที่มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าปรากฏว่าเราไปลบคำว่าปาหีลุยปราบออกครับหลังจากนั้นปุ๊บยอดขึ้นทันทีเลยเมื่อกี้นี่ขึ้นไปสูงสุดใน14,000เพราะฉะนั้นการบวชของเราก็จะช้าลงนิดนึงทุกอย่างช้าลงนิดนึงนะฮะแต่ว่าเปิดการมองเห็นแล้วขอบคุณมากๆเลยนะฮะทางแพลตฟอร์มที่ท่านอาจจะใช้ AI จับหรือเปล่า I love YouTube อ๋อ I love YouTube I love YouTube I love YouTube อ่ะฉันรัก YouTube ฉันรัก YouTube ฉันรัก YouTube เอาภาษาจีน我爱 YouTube 我爱 YouTube 我爱 YouTube อย่างนี้เหรอโอเคขอบคุณมากครับจะได้เปิดการมองเห็นให้เรานะไอ้คำว่าฮีเนี่ยพอดีไม่เอกมันเป็นตัวโบมันตัวหนามัน AI อาจจะจับว่านึกว่าไม่มีไม่เอกแต่มันมีไม่เอกนะฮะคุณผู้ชมครับอย่างนี้คุณผู้ชมครับก็คงต้องรอดูกันต่อไปทั้งสองท่านที่มาแสดงความคิดเห็นก็เป็นสิทธิ์ของทั้งสองท่านในมุมมองของทั้งสองท่านนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็เป็นสิทธิ์ของคุณผู้ชมนะครับแต่สิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือว่าคนที่ไม่เห็นด้วยแล้วถ้าแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมว่าแล้วถ้าไม่เห็นด้วยเนี่ยควรจะแก้ไขปัญหายังไงหรือควรจะทำยังไงถ้าให้ข้อมูลเราเพิ่มเติมมันก็จะทำให้สังคมมันพัฒนาไปได้ถูกต้องไหมฮะหรือคนที่เห็นด้วยอาจจะเพิ่มเติมเหมือนกันนะอ๋อเห็นด้วยนะคะเห็นด้วยนะครับแต่ถ้ามีเพิ่มเติมตรงนี้ขึ้นมามันจะทำให้สังคมเรามันคิดแล้วมันก็ในโลกของความสับสนนะฮะต้องเสพข้อมูลหลายๆด้านแล้วเอาไปวิเคราะห์ไปพิจารณากันเองถูกต้องไหมฮะครับต้องอย่างโทษนะด้วยความเคารพอาจารย์เจตนะครับถ้าอาจารย์เจตพูดเนี่ยต้องไปฟัง2 รอบอาจารย์เจตทราบใช่ไหมฮะว่าหลายครั้งที่อาจารย์เจตมารายการบางทีผมไปย้อนหลังได้บอกว่าต้องฟัง 2-3 รอบที่จะเข้าใจว่าอาจารย์เจตกำลังสื่อแต่จริงๆมันต้องไปอ่านอะไรนะ read between the lines นะอ่านระหว่างบรรทัดที่อาจารย์เจตพูดเนี่ยโอ้โหสุดๆส่วนท่านรังสีนี่ตรงๆโพ่งปุ้งชัดเจนทุกคนแฟนคลับบอกพรรคเศรษฐกิจเราต้องเลือกท่านรังสีเป็นนายกชัดเจนแต่ที่แน่ๆคนไทยครับเราต้องสามัคคีกันนะฮะความขัดแย้งมันเกิดขึ้นจากฝั่งเพื่อนบ้านอย่าเรียกว่าเพื่อนเรายังเรียกว่าเพื่อนบ้านได้เราไม่มีอะไรกับประชาชนกัมพูชามันไม่ใช่ระดับประชาชนกับประชาชนมันคือรัฐบาลเขากับรัฐบาลเราและสิ่งที่เรากำลังตั้งคำถามอยู่คือตั้งคำถามกับรัฐบาลเราทั้งที่เรารู้ว่าปัญหามันเกิดจากอะไรยังไงต้นตอมันคืออะไรไม่ใช่เราคนเดียวนะครับสหรัฐอเมริกาอังกฤษเกาหลีใต้รวมถึงประเทศอื่นๆด้วยนะครับเขารู้ว่ากัมพูชาเป็นแหล่งสแกมเมอร์อันดับ1ของโลกใหญ่ที่สุดในโลกถ้าเรารู้อย่างนี้อเมริกาเปิดแล้วนะถือว่าเปิดศึกนะเปิดนะอังกฤษก็เปิดนะเกาหลีใต้ก็เปิดศึกกับกัมพูชาแล้วนะแล้วเราไทยที่ชายแดนอยู่ติดกันรัฐบาลเราได้ทำอะไรแล้วหรือยังในการที่จะเข้าไปปราบอย่างจริงๆจังๆเอาละท่านนายกตั้งบอร์ดสแกมเมอร์นายกประชุมละใช่ไหมฮะคนนู่นคนนี้อ่ะเดี๋ยวรอดูต่อ
ให้ความเป็นธรรมกับท่านรอดูนะครับแต่ที่แน่ๆทั้งสองท่านอ่านสีหน้าในการให้สัมภาษณ์ของท่านนายกก็รู้สึกเหมือนกันว่าอึกอักอากับกิริยา หวังว่าจะเป็นแค่ประมวลผลอยู่แล้วเดี๋ยวจะเอา ครับ ผลทุกอย่างไปประมวลแล้ววางเป็นมาตรการออกมาสู้รบกับสแกมเมอร์ ครับ ถ้าทำได้ประเทศชาติเจริญแน่นอน ถูกต้อง ปีละหลายแสนล้านนะครับคุณ ครับ ผู้ชมวันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านเดี๋ยวดูโหวตกันหน่อย ว่าโหวตของเราออกมาเป็นยังไง คุณคิดว่ารัฐบาลหนูจริงใจในการแก้ไขปัญหา call center มากน้อยเพียงใดคือสแกมเมอร์ความหมายของผมนะครับจริงใจมากที่สุดที่ 4% จริงใจปานกลางที่ 9% จริงใจน้อยที่ 25% ไม่จริงใจเลยที่ 62%คุณโหวตเข้ามาประมาณ 8,000 กว่าโหวตนะอย่างที่ผมบอกไปก็อาจจะช้าลงนิดนึงเพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องของการมองเห็นใน YouTube ก่อนหน้านี้นะครับแต่ถ้ามาเปรียบเทียบกับ4 วันก่อน4 วันก่อนเราได้ทำตัวเลขมานะฮะเพราะเราเริ่มถามคำถาม ตอนนี้ดีขึ้นไหม สัปดาห์ที่ แย่ลง แย่ลง ถ้าตัวเลขดีถ้าตัวเลขเพิ่มขึ้นแปลว่าดีขึ้นหรือเปล่าล่ะอาจารย์ ต้องอย่างนี้ครับ ตัวเลขจริงใจมากที่สุดกับตัวเลขจริงใจปานกลางเพิ่มขึ้นแปลว่าดีขึ้น แต่ถ้าตัวเลขจริงใจน้อยกับตัวเลขไม่จริงใจเลยเพิ่มขึ้นนั่นแปลว่าแย่ลง งั้นไปดูกันครับ ไปดูฮะที่ผ่านมาทีมงานแล้วได้ทำไหมทีมงานที่น่ารักของผม คุณผู้ชม ซ้ายสุดคือวันที่ 15 ตุลาคม ซ้าย 15 ต่อมาคือ 16 ต่อมาคือ 17 ต่อมาคือ 20 คือเมื่อวานนี้และวันนี้ที่เราเพิ่ง 22 แสดงโหวตไป แย่ลงเรื่อยๆครับ อ่ะจริงใจกับไม่จริงใจวันแรกที่เราตั้งคำถามนี้วันที่ 15 ตุลาอยู่ที่ 6% กับ 17%ต่อมาในวันที่ 16 อยู่ที่ 4% กับ 13% นี่ถือว่าแย่ลง แย่ครับ นะครับพอมาวันที่ 17ฮะกลับขึ้นมา 6% กับ 13% ก็ทรงๆพอมาวันจันทร์เมื่อวานนี้ 20นะฮะ 4% กับ 9% ครับ อันนี้ถือว่าแย่ลงใช่ไหมฮะ แย่ลง แย่ลงนะครับจริงใจน้อยไม่จริงใจเลยเพิ่มขึ้นนะฮะ จริง เอาไม่จริงใจเลย จริงใจมากที่สุดเลขตัวเดียวตลอดคุณทินดูสิ อ่าฮะเลขตัวเดียวตลอดครับ ใช่ไหมครับ แล้วพอมาวันนี้เอาของวันนี้อีกทีนึงได้ไหมของวันนี้ ไม่จริงใจเลยของวันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ 63 62 ใกล้เคียงกับเมื่อวานนี้ ใช่ ซึ่งไต่มาจาก 47 มาเป็น 54 มาเป็น 53 มาเป็น 63 นั่นแปลว่าคนบอกว่าไม่จริงใจเลยมากขึ้นเรื่อย คิดอย่างนั้น ครับ ๆ ใช่ไหมครับ คือจริงใจมากที่สุดเนี่ยเลขตัวเดียว ไม่จริงใจเลยเลข 2 ตัวแบบ 2 ตัวปลายๆด้วย เอาอย่างนี้ ไม่มีผลทางด้านอะไรทั้งสิ้น เพียงแต่เป็นความคิดเห็นคุณผู้ชมที่โหวตกันเข้ามา ไม่มีผลในทั้งสิ้น ครับ อยากรู้ ใช่ ว่าเซนติเมนต์ของ ครับ คนที่ชมรายการนะครับ ตอนนี้ ไม่ได้เป็นตัวแทนของคนทั้งประเทศนะแต่กำลังจะบอกคนที่แค่ชมรายการ ครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ ครับ ติดตามขอบคุณท่าน สวัสดีครับสวัสดีครับ อาจารย์ สวัสดี ครับ ท่าน วันนี้ผมไปเทียงครับลาคุณผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชม ครับมีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไร เรามีขั้นตอนง่ายๆ ดังต่อไปนี้ครับ เริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับ จากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียง เพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัย กดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3 ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุด และข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิด หรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียง